สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้หลับสบายดีไหมฮะสำหรับท่านที่หลับสบายนอนเต็มอิ่มนะครับก็น่าจะฝันดีแต่ตื่นขึ้นมาทำไมเหมือนฝันร้ายน้ำมันขึ้นอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับท่านที่เมื่อคืนนี้ไม่ทราบข่าวแต่ก็มีกลุ่มหนึ่งนะฮะประชาชนหลายคนก็ติดตามข่าวว่าเราต้องมาดูแล้วแหละน้ำมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยตอนประมาณ4 ทุ่มกว่าเพราะเขาบอกเขาจะประกาศหรือไม่ประกาศก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าท่านพิพัฒน์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้บอกว่ายังไงก็จะไม่ประกาศกลางคืนแล้วกันเพราะมาประกาศกลางคืนนี่มันทำให้ประชาชนก็ตื่นตูมช็อกนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นอาการของคุณผู้ชมที่มีการติดตามประชาชนที่มีการติดตามข่าวสารการขึ้นราคาน้ำมันก็รอแหละพอประกาศขึ้นเสร็จปุ๊บก็ออกมาต่อแถวแบบนี้คุณผู้ชมเพื่อที่จะเติมน้ำมันก่อนที่มันจะขึ้นราคาตอนตี 5นะครับในขณะที่น้ำมันขึ้นแบบนี้ซึ่งขึ้นมาประมาณ6 ครั้งแล้วนะครับในเดือนเดียวนี่นะครับสำหรับดีเซลตอนนี้ขึ้นไปที่ลิตรละ40กว่าบาทนะ40นิดๆแหละ40กับอีก74สตางค์คุณผู้ชม6 ครั้งพุ่งพรวดไปกว่า10 บาทแล้วนะครับสำหรับการขึ้นทั้งหมด6 ครั้งในเดือนนี้ก็เกิดคำถามคาใจครับว่าทำไมต้องประกาศกลางดึกแบบนี้ไม่ให้ประชาชนได้เตรียมใจเหรอหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจและอีกคำถามหนึ่งเกิดขึ้นครับว่าพอมีการประกาศแบบนี้ปุ๊บทำไมปั๊มน้ำมันดูเหมือนว่าบางปั๊มหรือหลายปั๊มนะครับรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวในการปิดปั๊มก่อนเลยนะฮะบางปั๊มเนี่ย2-3 ทุ่มก็ปิดแล้วนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะรอราคาน้ำมันขึ้นตอนตี 5แล้วขายราคาที่มันแพงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าในระหว่างที่ประชาชนกำลังหาน้ำมันเติมนะครับบางปั๊มที่ปิดไปแล้วครับคุณผู้ชมและกังวลกับค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีภาพท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจว่าท่านไปเดินดูงานนะครับอันนี้น่าจะมีการเรียนเชิญท่านไปแหละให้ความเป็นธรรมกับท่านแต่ท่านก็เดินไปดูรถหรูเรือหรูในงานมอเตอร์โชว์ที่มันเกิดขึ้นครับซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะว่าท่านก็มีสิทธิ์ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเช่นเดียวกันในการไปเดินดูรถหรูเรือหรูแต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นจากสังคมออนไลน์ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากและถามไปถึงทีมกลยุทธ์ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคิดอะไรอยู่มันทำให้ภาพออกมาเหมือนกับว่าท่านนายกเนี่ยไม่เคยรับรู้ถึงความลำบากของรากหญ้าเลยหรือใช่หรือไม่และยังมีข่าวใหญ่อีกนะครับวันนี้ก็คือโปรดเกล้าครม.อนุทิน2เรียบร้อยแล้วนะครับท่านครับต่อไปนี้คุณผู้ชมครับอ้างไม่ได้แล้วนะว่าไม่มีอำนาจเต็มว่าเป็นคณะรัฐมนตรีที่รักษาการเพราะหลังจากนี้ขั้นตอนก็คือถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็แถลงนโยบายในรัฐสภาก็คือเข้าสู่การทำงานเต็มรูปแบบเต็มสูบของรัฐบาลอนุทิน2นอกจากนี้คุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่ภาคเหนือกันหน่อยอันนี้หนักเลยฮะฝุ่นครับฝุ่นมรณะฮะ PM 2.5 ที่ภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่คุณผู้ชมในระหว่างที่เรากำลังกริ้วเรื่องของราคาน้ำมันพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่จะต้องเจอกับภาวะวิกฤตฝุ่นฮะจนเชียงใหม่นี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งที่อากาศแย่ที่สุดในโลกนะฮะค่า AQI นี่ทะลุ1,000ไปเลยนะครับคุณผู้ชมชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงล่ะเขาบอกว่าตายผ่อนส่งครับแต่งบประมาณหายไปไหนในการช่วยเหลือเราจะมาขยี้ขยายทุกประเด็นในวันนี้นะครับ2 ท่านแรกก่อนนะฮะท่านแรกครับคนตื่นทำอาจารย์เบียร์ครับสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับส่วนขวามือของผมครับท่านอดีตสสพรรคประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะพันตัวเองมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองแล้วนะฮะคุณชุติพงศ์พิภพพิญโยหรือคุณท็อปครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง2 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเอาอย่างนี้ผมอัปเดตราคาน้ำมันสั้นๆก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันนะครับราคาน้ำมันให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะเมื่อประมาณสัก 22:15 นาทีกบน.ก็คือคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้ประกาศกลางดึกนะฮะ ซึ่งเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ประกาศแบบนี้เนื้อหา2 ส่วนถ้าอ่านให้ดีๆคุณผู้ชมครับส่วนแรกก็คือการอุดหนุนประกาศให้เพิ่มการจ่ายเงินอุดหนุนหรือเงินชดเชยเนี่ยราคาดีเซลเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
ลิตรละ2 บาทกับอีก9 สตางค์จากเดิมเนี่ยอยู่ที่16 บาท 67 สตางค์เพิ่มเป็น18 บาท 76 สตางค์ต่อลิตรนะฮะอันนี้คือส่วนที่ 1ส่วนที่ 2การขึ้นราคาครับในประกาศฉบับเดียวกันการกำหนดราคาปรากฏว่าปรับขึ้นราคาขายปลีกดีเซลหน้าปั๊มครับทำให้ดีเซลปรับขึ้นอยู่ที่1 บาท 80 สตางค์ต่อลิตรขึ้นไปแตะนะทั้งหมดรวมๆอยู่ที่ 40.74 สตางค์40 บาทกับอีก74 สตางค์ครับนี่คือดีเซลกลุ่มเบนซินก็ปรับขึ้น1 บาทต่อลิตรนะครับทำให้แก๊สโซฮอล์95อยู่ที่42 บาทกับอีก5 สตางค์ต่อลิตรทั้งนี้เหตุผลที่ต้องการประกาศกลางดึกนะฮะกบน.อ้างว่าจำเป็นต้องรอข้อมูลรอบด้านทั้งราคาตลาดโลกเพื่อนบ้านและสถานะกองทุนจึงต้องประชุมช่วงค่ำและประกาศผลช่วงดึกเราก็ไปย้อนดูข้อมูลคุณผู้ชมครับ6 ครั้งแล้วนะฮะภายใน1 เดือนฮะคุณท็อปอาจารย์เบียร์6 ครั้งครับภายในช่วงเวลาเพียง14 วันตั้งแต่วันที่18 ถึง 31 มีนาคมซึ่งวันที่18 มีนาคมเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกหลังจากหมดช่วงตรึงราคาโดยเฉพาะดีเซลตอนนี้รวมๆกันแล้วขึ้นไป10 บาทกับอีก80 สตางค์แล้วนะครับประชาชนก็ออกมารอแล้วครับคุณผู้ชมปั๊มน้ำมันก็บางแห่งก็ปิดนะรวมใจกันปิดนะฮะอาจารย์เบียร์ครับผมมาที่เรื่องของธรรมะก่อนนะคุณท็อปเพราะธรรมะเราพูดถึงเรื่องของการเมืองเรื่องของนักวิเคราะห์นักวิชาการมาเยอะแล้ววันนี้มาฟังเรื่องมุมธรรมะบ้างเผื่อจิตใจจะได้ผ่องใสจะได้ไม่ต้องเครียดบ้างนะฮะโซเชียลเขามีแต่คำแต่ผมใช้ว่าคำด่าได้ไหม ไม่แน่ใจนะแต่ว่าคำวิจารณ์แล้วกันนะอาจารย์เบียร์ครับนี่คือการระบายความโกรธแค้นหรือความอัดอั้นตันใจของชาวโซเชียลแล้วมันช่วยแก้ปัญหาได้ไหมฮะระบายแบบนี้บนโลกออนไลน์ในมุมธรรมะมองไงฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริงมันก็อาจจะมีส่วนในการแก้ไขเพราะว่าเวลาคนพูดในมุมเหล่านี้เนาะเขาก็อาจจะเก็บไปเป็นประเด็นในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาอาจจะเก็บไปเป็นประเด็นในการนำกลับมาพัฒนาได้ทีนี้มันขึ้นอยู่กับสำนึกของคนที่ฟังว่าเมื่อฟังแล้วเนี่ยเขาจะฟังเสียงประชาชนมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปส่วนรัฐบาลก็จะสามารถเก็บไอ้ประเด็นเหล่านี้เอาไปสามารถที่จะช่วยเหลือเพราะว่าเสียงของคนมันสะท้อนเนาะสะท้อนความรู้สึกสะท้อนความลำบากอาจารย์คือหนึ่งในประชาชนที่อาจารย์ก็มีความลำบากอาจารย์ด่าไหมอาจารย์ยังไม่ได้ด่าอาจารย์ระบายหรือเปล่าไม่ใช่ด่ายังระบายยังไม่ระบายนะอาจารย์แต่เขามีพูดประเด็นหนึ่งเรื่องน้ำมันเพราะว่าเราก็ได้รับผลกระทบเพราะเราเดินทางทุกวันเพราะว่าอาจารย์ก็ไปบรรยายอีกอย่างหนึ่งเวลาอาจารย์บรรยายจะไม่เคยเก็บค่าบรรยายใครพอเวลาอาจารย์จ่ายเองพอเวลาน้ำมันมันขึ้นแล้วมันเห็นความแตกต่างมันก็รู้สึกว่ากระเทือนเหมือนกันแต่เราก็ยังพอประคับประคองไปได้แต่ทีนี้ในมุมของการที่คนวิพากษ์วิจารณ์อาจจะเข้าใจความอัดอั้นตันใจของทุกคนแต่ทีนี้การที่เราวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเรารู้จักอยู่ในมุมของความไม่ประมาทในตัวเองคือแม้ทุกอย่างมันจะขึ้นซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันขึ้นไปแล้วมันก็ต้องขึ้นตามกลไกอะไรที่เขาจะพยายามหาข้ออ้างมาก็แล้วแต่สุดท้ายที่เราต้องปรับที่สุดคือปรับใจตัวเราเองบางทีมันต้องยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นว่าสถานการณ์แวดล้อมรอบข้างที่มันเกิดขึ้นคือถ้าอาจารย์จะไปร่วมด่าด้วยเนี่ยมันก็ดูจะเยอะแยะเกินไปอาจจะควรอยู่ในมุมที่จะช่วยเซฟความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็แล้วกันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐบาลสมควรโดนตำหนิอยู่แล้วในสุดท้ายแล้วการจะมองรอบด้านจะมองไปในด้านไหนก็แล้วแต่รัฐบาลควรจะมีวิธีการในการที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากกว่านี้แต่สุดท้ายมันเป็นมาแบบนี้อาจารย์ซึ่งไม่รู้หรอกแต่อาจารย์ก็มีการฟังวิเคราะห์จากคนอื่นเขาบ้างว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มันควรจะผลักภาระไปให้รัฐบาลกับคนที่ทำน้ำมันดิบบ้างไม่ใช่โยนภาระมาที่ประชาชนอาจารย์ก็โอเคฟังแล้วมันก็เข้าใจได้ว่ามันควรจะต้องไปแบกในมุมนั้นแต่สุดท้ายแล้วในเวลาเนี้ยมันต้องยอมรับความจริงว่าสุดท้ายแล้วมันต้องปรับขึ้นเมื่อมันปรับขึ้นแล้วตัวเราเองตอนนี้ก็ต้องกลับมาปรับใจตัวเองว่าสุดท้ายการบ่นการด่าอาจจะไม่ติดแต่ติดตรงที่ว่าเมื่อบ่นเมื่อด่าแล้วความรู้สึกตัวเองมันแย่ตามกระบวนการนั้นไหมนอกจากความรู้สึกแล้วกระบวนการในการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเราเราต้องมีการปรับอะไรบ้างเข้าใจว่ามุมอย่างก่อนหน้านี้อาจารย์ก็มีการพูดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องว่ารัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชนประหยัดแต่ตัวเองกลับไม่ประหยัดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการที่เราจะกลับมาปรับตัวเองและยอมรับตามความเป็นจริงมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการเราบ่นรัฐบาลก็ไม่แก้ก็ในเมื่อรัฐบาลไม่แก้แล้วเราจะทำอะไรได้คำถามสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วตอนนี้สุดท้ายคือต้องมามันต้องมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราทำอะไรไม่ได้ไงตอนนี้เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยตัวเราเองเพราะสุดท้ายแล้วเราพยายามจะแก้รัฐบาลแต่รัฐบาลเฉยรัฐบาลหน้ามึนรัฐบาลที่
เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์นั่งดูวิดีโอเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่าโอเค มันไม่ควรที่จะไปดูเรื่องรถหรูในเวลานี้อย่างเงี้ยแต่ก็ไปดู ซึ่งอาจารย์ไม่ติดนะที่เขาจะมีเงินในการไปดู แต่ในเวลานี้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมันกำลังแย่ แล้วสถานการณ์มันกำลังไม่ดี แต่ตัวเองแทนที่จะเอาเวลา ถ้าภาพที่มันจะดูสวยกว่านี้ควรจะไปอยู่ตามปั๊มน้ำมัน หรือควรไปดูในกลไกตลาดราคาตลาดมันเริ่มมีอะไรขึ้นหรือเปล่า ควรจะไปอยู่ในจุดนั้นมากกว่ามาอยู่ในจุดนี้ ปั๊มน้ำมันเขาไปแล้วนะนครพนมอ่ะที่บอกว่าสุ่มตรวจนะครับพอไปนครพนมสุ่มตรวจกับคุณท็อปแต่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าสุ่มตรวจแบบไหนเขารู้กันทั้งจังหวัดรู้กันทั้งสื่อรู้กันทั้งประเทศ นี่คือสุ่มตรวจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนั่นน่ะไอ้ยังไอ้ควรสิ่งที่ควรจะทำอย่างเงี้ยก็ไม่ทำไอ้การไปตรวจอย่างเงี้ยมันควรจะต้องวิ่งไปเองเหมือนที่ตัวเองขับรถอ่ะขับรถไฟฟ้าเข้าสภาโดยที่ไม่มีผู้ติดตามอ่ะจริงๆมันควรจะไปอย่างนั้นไหมล่ะไปแบบไม่ต้องมีภาพสื่อมีภาพข่าวก็ได้เซลฟี่ก็ได้อ่ะถ่ายอะไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนรู้สึกเซฟใจตัวเองลงตลาดบ้างหรือยังเขาเริ่มมีปรับราคากันขึ้นเยอะแยะประชาชนเริ่มเดือดร้อนในการขึ้นราคาอาจารย์เบียร์เอางี้ก่อนที่ผมจะไปที่คุณท็อปหมายความว่าเราอาจารย์กำลังจะบอกว่าให้เรารับสภาพของเรานะตอนนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมในเวลานี้มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องรับสภาพแล้วเพราะว่าถ้ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องทำที่ตัวเราเองอย่างน้อยที่สุดก็คือเก็บเงินเก็บทองรักษาใจตัวเองต้องที่จะสามารถทำได้ตามหลักธรรมแล้วพระเจ้าบอกให้พึ่งตนพึ่งธรรมตอนนี้ก็ต้องอาศัยธรรมะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังนั่งเสพข่าวกับรัฐบาลเปลี่ยนมาเสพธรรมะน่าจะสบายใจกว่าเยอะเพราะว่ามัวแต่เสพข่าวรัฐบาลอยู่น่าจะเครียดมากกว่าเดิมนะสาธุคุณท็อปครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วนะแบบนี้เอาอย่างนี้เอาแค่เรื่องของน้ำมันก็เกิดคำถามอยู่ 3-4 ข้อที่ผมสงสัยนะฮะข้อที่ 1ก็คือว่าทำไมต้องประกาศราคากลางดึกในมุมของคุณท็อปมองไงเขาก็ให้เหตุผลมานะว่าต้องประกาศกลางดึกเพราะ1 2 3 4ใช่ไหมครับ2ก็คือการอุดหนุนเนี่ยสิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆก็คือราคาปั๊มน้ำมันน่ะมันไม่ควรจะแบบสูงขนาดนี้ถึงแม้อุดหนุนไปแล้วทำไมมันยังสูงขึ้นอีกใช่ไหมฮะแล้ว3แล้วปั๊มน้ำมันน่ะทำไมมันรวมใจกันปิดพร้อมกันนะพอรู้ว่าน้ำมันจะขึ้นปิดพร้อมกันเนี่ยมันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะคุณท็อปคิดว่ายังไงเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับในมุมของผมอย่างแรกอำนาจรัฐมีอำนาจอะไรบ้าง เพื่อจะใช้แก้ปัญหานี้และได้ใช้ไปหรือยังถ้ายังทำไมไม่ใช้ผมมี4คำถามนี้เป็นตัวตั้งต้นการที่ประกาศขึ้นราคาน้ำมันคือใครก็รู้ณเวลานี้ใครก็รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นราคาอยู่เรื่อยๆมีการคาดการณ์ว่าจะพุ่งไปถึง 60-70 บาทในอนาคตอันใกล้ไม่รู้จะมาถึงวันที่เท่าไหร่ที่จะมาถึงวันนั้นทุกคนรู้หมดครับคำถามคือรัฐบาลสามารถดำเนินมาตรการผ่านกลไกที่มียังไงได้บ้าง เพื่อให้มันเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปได้จริงๆอย่างแรกผมว่าเรามาเริ่มตั้งต้นกันก่อนรัฐบาลประกาศตรึงราคา15 วันเราย้อนถอยหลังกลับไปตรงนั้นก่อนการตรึงราคา15 วันในขณะที่ราคาตลาดโลกกำลังขึ้นไปเรื่อยๆและไม่มีแนวโน้มว่ามันจะหยุดขึ้นเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือสุดท้ายพออั้นไม่อยู่มันก็เลยพุ่งแบบกระชากขึ้นมาเรื่อยๆคือถ้าเกิดมองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองและยุทธศาสตร์การบริหารประเทศถ้ารัฐบาลวันนั้นตัดสินใจว่าพูดความจริงกับประชาชนว่ามีวิกฤตและไม่มีทีท่าจะคลี่คลายในอนาคตอันใกล้ทางรัฐบาลตัดสินใจว่าจะต้องมีการขยับขึ้นราคาน้ำมันวันละ50 สตางค์วันละ1 บาทอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการกักตุนที่จะได้กำไรระยะสั้นภายในวันเดียวปั๊มน้ำมันก็ขายไปเรื่อยๆรับมาก็ขายไปราคาขึ้นก็รับมาขายไปเรื่อยๆราคามันก็คงขยับขึ้นแหละครับแต่ปัญหากักตุนน่าจะไม่หนักขนาดนี้คิดในเชิงยุทธศาสตร์นะฮะคำถามคือทำไมรัฐบาลไม่เลือกทำอย่างนั้นจนในที่สุดมาถึงวันที่ปรับกระชาก6 บาทแล้ววันนี้อยู่ดีปรับกลางดึกด้วยอันนั้นเราวิเคราะห์กันไปแล้วว่ากลางดึกครั้งที่1นะกลางดึกครั้งที่1นี่กลางดึกครั้งที่2นะสภาปิดปุ๊บเอาเลยครั้งที่2เนี่ยพอเปลี่ยนโฆษกปุ๊บก็เอาเลยตั้งโฆษกปุ๊บเอาเลยอาจจะวัดหน่อยทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าประชาชนเองก็รู้สึกว่าเอาละถ้ามันจะขึ้นขอความจริงหน่อยได้ไหมจะได้เข้าใจว่าฉันจะใช้ชีวิตเพื่อพึ่งพาตัวเองอย่างไรดีผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนพึ่งพาตัวเองไม่ต้องให้รัฐบาลสอนคนไทยทุกคนเก่งเรื่องการพึ่งพาตัวเองมากอยู่แล้วเรามีขนส่งสาธารณะที่ไม่ได้ครอบคลุมรถก็รถเราเองอยู่แล้วในการเดินทางไปนั่นไปนี่คนไทยต้องบริหารจัดการชีวิตตัวเองมากกว่าหลายๆประเทศในโลกใบนี้ไม่ต้องไปพยายามสอนประชาชนให้พึ่งตัวเองรัฐบาลเนี่ยตอนนี้คือไม่ต้องมาขอความร่วมมือประชาชนในการพึ่งตัวเองประชาชนน่ะกำลังขอความร่วมมือจากรัฐบาลให้ช่วยกันรับทราบว่าปัญหาเหล่านี้ต้นทุนการใช้ชีวิตที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้ต้นทุนที่ประชาชนเริ่มแบกไม่ไหวเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในใจของรัฐบาลบ้างหรือไม่อันนี้อย่างแรกแต่เท่าที่ผมฟังคุณพิพัฒน์ในฐานะผู้บริหารสถานการณ์หลักเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์มาเนี่ยคุณพิพัฒน์ดูยังไม่ได้ใช้อำนาจตัวเองเต็มที่แล้วก็ใช้หัวใจเดียวกันกับประชาชนยกตัวอย่างง่ายๆคุณพิพัฒน์เนี่ยช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยแกเป็นแม่ทัพภาคใต้จำได้ใช่ไหมเขารู้จักทุกอย่างดี
แล้วก็ที่สำคัญคุณพิพัฒน์เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองคือการเป็นคนขายส่งน้ำมันมาก่อนใช่ไหมครับผมว่าคุณพิพัฒน์รู้ดีว่าการที่จะเอาราคาอย่างตัวอย่างที่รัฐบาลบอกว่าต้องอ้างอิงราคาน้ำมันกับมาเลเซียเพราะกลัวว่าจะมีการลักลอบเอาน้ำมันไปทำกำไรครับคือเมื่อก่อนก็พูดกันตรงๆผมว่าคุณพิพัฒน์ก็รู้ว่ามีการลักลอบเอาน้ำมันราคาถูกจากมาเลมาขายที่ไทยเหมือนกันตอนนี้ก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องวันนี้ขึ้นบ้างในประเทศไทยในภาวะวิกฤตแบบนี้คำถามคือเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามีเรื่องพวกนี้เราเลยจะไปอ้างอิงราคาน้ำมันจากทางมาเลเซียเพราะกลัวการลักลอบคำถามคือรู้ทำไมไม่พยายามปิดกั้นสกัดกั้นเราพูดกันน้อยมากเรื่องการพยายามจะเอาน้ำมันราคาถูกของเราไปลักลอบขายทางออนไลน์ให้คนบางคนได้มีการสั่งการให้มีการสกัดกั้นและไล่จับหรือยังคุณพิพัฒน์ไม่รู้จริงๆเหรอหรือคุณพิพัฒน์เอางี้ใครบ้างที่ไม่รู้ว่าไม่มีการเอาน้ำมันเถื่อนออกไปขายทางชายทะเลแล้วทำไมถึงยังไม่ทำอะไรประชาชนอยากรู้เรื่องนี้ก่อนมากกว่าเอาอย่างนี้คุณท็อปสรุปเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเหมือนมีหลายอย่างที่เขาควรจะทำแต่ทำไมไม่ทำใช่ถูกต้องไหมฮะแต่ท่านมีอย่างหนึ่งที่ท่านทำปรากฏว่ามีคนห้ามท่านทำนะก็คือขอลาออกจากการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินนี้แต่ท่านนายกไม่ให้ออกครับท่านนายกไม่ให้ออกก็ทำงานต่อคราวนี้เกิดคำถามฮะถ้าคนที่มันไม่มีใจและอยากจะออกแต่โดนบังคับให้ทำงานต่อมันจะทำงานได้ขนาดนั้นดีหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้ววันนี้มีโฆษกสบกใหม่ด้วยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์คุณผู้ชมครับเรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ถูกต้องไหมแต่คุณพิพัฒน์ถามกลับฮะบอกว่าไอ้พวกท่านที่มาวิจารณ์พวกเราเนี่ยพวกท่านทำอะไรแล้วทำอะไรบ้างหรือยังสักแต่วิจารณ์น่ะปรากฏว่ามีคอมเมนต์ใน TikTok ท็อปคอมเมนต์ของเทโลขึ้นมานะฮะคนกดไลค์ประมาณ 36,000 กว่าไลค์นะครับถามว่าแล้วกูทำอะไรได้นอกจากวิจารณ์พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับขออนุญาตถามย้ำประเด็นเดิมนะครับคือก่อนหน้านี้ท่านพิพัฒน์ก็ยืนยันต่อหน้าที่ประชุมสบกว่าจะไม่มีการขึ้นราคาพลังงานกลางดึกอีกแต่เมื่อวานก็ประชาชนก็เพิ่งทราบข่าวตอนกลางดึกตรงนี้คือตอนนี้ประชาชนเขาสงสัยว่าคือไม่มีการประชาชนไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมอะไรเลยตรงนี้เราจะชี้แจงกับประชาชนยังไงครับสถานการณ์เปลี่ยนมาตรการและแนวทางต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องเปลี่ยนถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแล้วมาตรการไม่เปลี่ยนจะมีปัญหานะคะดิฉันเชื่อว่าณเวลาที่คุณพิพัฒน์บอกนั้นซึ่งดิฉันไม่ยืนยันข้อมูลเพราะจะไม่ได้นะคะท่านก็ไม่ได้โกหกนะคะแต่ว่าวันนี้สถานการณ์ที่2ช่องแคบเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมันเกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งมันทำให้ทุกประเทศเนี่ยยกระดับมาตรการขึ้นหมดเลยดังนั้นณวันนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดมีอะไรเป็นแนวทางที่มันไม่เหมือนเดิมต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วก็ยืนยันว่ามันจะมีแต่เราจะพยายามสื่อสารถึงเหตุและผลให้ดีที่สุดเพราะสบก.เชื่อว่าประเทศเราขับเคลื่อนด้วยเหตุผลได้และเราจะใช้สิ่งนั้นเป็นหลักในการทำงานข้อเท็จจริงบวกเหตุผลสื่อสารแค่นี้เลยนะคะจะไม่มีอะไรที่หลุดจากมาตรฐานนี้นับจากวันนี้ค่ะกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงนะครับที่จบลงไปเป็นบางช่วงบางตอนของท่านโฆษกสบก.ท่านใหม่นะครับคุณโบนัฐฐานะคุณผู้ชมตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับเพราะก่อนหน้านี้คุณพิพัฒน์บอกว่าเราจะไม่ประกาศการขึ้นน้ำมันในช่วงกลางคืนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้4 ทุ่มกว่าประกาศเลยนะครับรัฐบาลมันสวนทางกันเอาเป็นว่าคุณโบบอกว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละไม่เป็นไรแต่วันนี้ขอต้อนรับช่วงนี้ก่อนนะฮะอีกท่านหนึ่งมาร่วมรายการกับเรานะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติมารายการนะฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวก็ต้องคงวิเคราะห์กันต่อแหละดีใจได้มาเจออาจารย์เบียร์คนตื่นทำอาจารย์อยากตื่นทำเหมือนกันไม่เป็นคนตื่นดึกมาหลายวันแล้วเพราะเห็นราคาน้ำมันตอนดึกเห็นปุ๊บช็อกตื่นตอนดึกมาหลายวันแล้วได้เจอคนตื่นทำบ้างเดี๋ยวก่อนอาจารย์ตื่นมาคือฝันแล้วมันขึ้นเหรอราคาขึ้นเลยตื่นไม่ต้องฝันได้ยินประกาศปุ๊บสะดุ้งตื่นแล้วอาจารย์ไปเติมไหมอาจารย์ไม่หรอกครับเติมไปเติมมามันก็เหมือนกันนะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องไปลิตรละ50-60อุ้ยสุดท้ายมันก็ต้องเป็นนั่นอาจารย์คิดว่ามันคือแน่นอนครับคือราคาตลาดโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะครับในสถานการณ์แบบนี้ต้องบอกว่าแน่นอนทุกประเทศได้รับผลกระทบกันหมดรวมไปถึงประเทศไทยด้วยแต่ว่าการแลนดิ้งเนี่ยมันต้องเป็นซอฟต์แลนดิ้ง
แล้วตอนนี้ซอฟต์ไหมตอนนี้ซอฟต์แล้ว crash landing ดี อันนี้ ที crash 6 landing บาทเกือบ 2 บาทเมื่อคืนก่อนนู้น 6 บาทอย่างเงี้ยนะครับหลายประเทศเนี่ยเขาขึ้นมาตั้งแต่วันที่มีสงครามนะฮะแต่เขาขึ้นวันละ25 ตังค์50 ตังค์อะไรต่างๆเนี่ยมา 20 กว่าวัน เป็นสเต็ปค่อยๆขึ้น soft landing ค่อยๆให้เราแบบรู้สึก คือเราก็ยอม ปตัวไป รับแหละว่าเอาละสถานการณ์อย่างเงี้ยทุกประเทศในโลกมันหนีไม่พ้นหรอกครับก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องมีมาตรการอะไรที่บริหารจัดการให้มันดี ให้มันเป็นขาลงที่มันนุ่มนวลหรือที่เราเรียกว่า soft landing ไงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นนะว่าสุดท้ายเนี่ยฉากทัศน์ที่จะไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเจออะไรบ้าง จริงๆเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องบอกประชาชนให้ชัดเจนนะครับว่าข้างหน้าเนี่ยฉากทัศน์ที่จะเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง และประชาชนต้องเตรียมรับมืออย่างไร รวมไปถึงรัฐบาลเองมีอะไรที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชน คืออย่าอยู่โลกคนละใบกับประชาชน อาจารย์ ในที่ผ่านมามันโลกคนละใบโลกคนละใบยังไงครับก็คือว่าสุดท้ายเมื่อรัฐบาลบอกจะตึงราคาน้ำมันนะไม่ต้องห่วงน้ำมันมีพอเติม90 วัน100 วันต่างๆมีพอประชาชนขับรถไปหน้าปั๊มเขียนพบกัน1 เมษายนดีเซลหมดบ้างอะไรต่างๆบ้างอย่างเงี้ยต้องไม่ให้อยู่โลกคนละใบครับแล้วตรงนี้ความเชื่อมั่นมันจะกลับมา ทำไมเขาถึงอยู่โลกคนละใบก่อนที่จะไปที่คุณท็อปแล้วเดี๋ยวอาจารย์ถามอาจารย์เบียร์ด้วย นั่ ทำ น ไม น่ะ เขา สิ ถึงอยู่โลกคนละใบ นั่นน่ะสิทำไมการบริหารจัดการน้ำมันมันเป็นอย่างนี้ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นเส้นทางน้ำมันที่ชัดเจนไหมผมว่าพี่น้องประชาชนอยากเห็นนะว่าน้ำมันดิบที่เรานำเข้ามาเนี่ยเส้นทางมันไปที่ไหนบ้างไปลงกันยังไง ปริมาณเข้าออกอะไรยังไง แล้วก็มาถึงมือประชาชนยังไง แล้วในเส้นทางน้ำมันประเทศไทยเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ราคาหน้าลงกันมันมีทั้งภาษีสัมปทานมิตรมีทั้งเรื่องของค่าการตลาดมีทั้งภาษีท้องถิ่น ค่าลงกัน อะไรในสิ่งนั้นที่จะตัดที่จะช่วยประชาชนได้บ้างในภาวะแบบนี้นะและในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ที่บอกว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยรัฐบาลว่ามีคนไปเติมไปกักตุนไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยเราเห็นสถิติหรือยังล่ะว่าสถิติรถยนต์ที่ไปเติมในปั๊มน้ำมันนั้นเนี่ยรถประเภทไหนมากที่สุดรถกระบะรถส่วนตัวรถบรรทุกรถบัสหรือว่ามีคนไปเติมใส่แกลลอนเพื่อไปใช้ในภาคการเกษตร หรือภาคอุตสาหกรรมสำหรับรถที่ออกมาข้างนอกไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะสิ่งเหล่านี้มันคือการบริหารบนข้อมูลข้อเท็จจริงตัวเลขแล้วจะทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นนะครับนะก็คือพูดความจริงผมว่าอันนี้คือดีที่สุดนะดีกว่าสุดท้ายพอไม่พูดแล้วก็มาให้เป็นคนตื่นดึกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ตื่นดึกอันนี้คนตื่น คนตื่นดึก คุณท็อปคิดว่ารัฐบาลไม่พูดความจริงหรือว่ารัฐบาลพูดไม่หมด หรือว่ารัฐบาลโกหกเอาคิดว่ายังไงฮะ เอาในเบรกแรกที่เสนอไปตรงกับอาจารย์ยุทธพรว่ามันควรจะขึ้นไม่ข้ามใดและขึ้นอย่างต่อเนื่ โอ อง เค เพื่อป้องกันการกักตุนอันนี้เห็นตรงกัน อ่ะ อย่างที่สองการพูดความจริงกับประชาชนเนี่ยมันกระทบใครบ้าง เรื่องนี้เราวิเคราะห์กันได้ไหมว่าใครจะกระทบบ้างถ้าเกิดมีการเอาความจริงข้อเท็จจริงมาว่าอ๋อมันมีคนที่ได้ประโยชน์จริง ๆ จากการกระชากราคาขึ้น ครับ แล้วเราก็ได้คำตอบบางส่วนมาจากการออกสื่อของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่ารอดูปิดงบประมาณสิ้นปีคือแบบคนหวังว่าจะให้คนลืมเหรอสิ่งที่คนไทยต้องการจะทราบจริงๆตอนนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งคือเอาละจะขึ้นจริงๆก็ได้แต่จะขึ้นแบบไหนภายใต้มาตรการของรัฐ ตอนนี้ไม่มีการบอกว่ามาตรการของรัฐจะทำอย่างไรให้มันขึ้น แบบที่กระทบประชาชนน้อยเพราะว่าอย่าลืมนะครับใกล้สงกรานต์เรากำลังจะได้เห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่แต่ถ้าเกิดภาวะยังเป็นอย่างนี้เนี่ยประชาชนไม่ทราบความจริงไม่ทราบมาตรการเขาจะกลับบ้านกันดีไหมและถ้าเกิดการไม่กลับบ้านเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยกระทบเศรษฐกิจภาพรวมทั่วประเทศขนาดไหนหรือคิดอีกแง่หนึ่งอันนี้ผมตั้งคำถามหรือรัฐบาลไม่อยากให้ประชาชนกลับบ้านไปคุยกันว่ารัฐบาลนี้ไม่น่าเลือกมาเลย ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันแพงๆขึ้นไว้ก่อน จะได้ทำให้คนไม่ต้องกลับบ้านไปคุยกับที่บ้าน โอ้โหคิดถึงขนาดนั้น หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะมันคือการรวมตัวกันของคนในครอบครัว ครั้งแรกหลังจากได้รัฐบาลอนุทิน แต่เขายังไม่ได้แถลงนโยบายกับทางรัฐสภานะครับ ผมคิดว่าเขาคงจะแถลงเร็วๆนี้และหลังแถลงเสร็จเนี่ยผมก็คิดว่าเขาควรจะดำเนินมาตรการที่ต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ว่าข้อที่หนึ่งราคาสินค้าพาณิชย์เนี่ยจะคุมได้กี่อย่างเพื่อปกป้องประชาชน อย่างที่2เนี่ยน้ำมันเนี่ยจะขึ้นเอาละต่อให้ขึ้นถึง50เนี่ยมันจะขึ้นถึง50ภายในวันไหน ครับ โดยขั้นบันไดแบบไหนประชาชนจะได้รู้ว่าจะได้ไม่ต้องกังวลว่า เดี๋ยวจะอะไรนะตอนแรกตื่นดึกต่อไปจะเริ่มตื่นตระหนกขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าต่อไปอาจจะมาขึ้นตอนเช้ามืดขึ้นตอนสักตีหนึ่งไหมไม่มีใครรู้แล้ว ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือในเมื่อตั้งโฆษกใหม่แล้ว และจะเริ่มพูดความจริงอย่าช้าครับพูดความจริงออกมา และข้อที่2รัฐบาลต้องรับฟังในเมื่อคนที่ชนะเลือกตั้งคือพวกคุณน่ะ ครับ ถ้าเกิดพวกคุณพยายามแก้สถานการณ์พยายามจะแก้สถานการณ์อย่างจริงจังเหมือนที่คุณพยายามชนะเลือกตั้งเนี่ยผมว่าประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้ แต่ที่ไม่พยายามแก้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่รู้กลัวกระทบใครหรือเปล่า ที่ต้องให้คุณพิพัฒน์อยู่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วต้องการความรู้ความเชี่ยวชาญ หรือว่ากลัวคุณพิพัฒน์เขาจะสละเรือไปอีกคนนึงเพราะเห็นว่าสถานการณ์จะเอาไม่อยู่แล้วโดนคอรหามากขึ้นว่ารัฐบาลนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขและดูแลประชาชนตามกลไกอำนาจที่มีผ่านการชนะเลือกตั้งหรือเปล่า เรื่องนี้รัฐบาลควรจะตอบแล้วก็อาจจะเป็นภาระที่ทางโฆษกคนใหม่ของสบกคือคุณโบเนี่ยต้องรับภาระหนักหลังจากนี้เหมือนกัน ก็เริ่มพูดความจริงก่อนครับและพูดให้เร็วและพูดให้ชัดว่าก่อนสงกรานต์จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อาจารย์เบียร์ครับความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเขาบอกความจริง will always prevail ก็คือความจริงสุดท้ายก็คืออยู่ยงคงกระพันนั่นหมายความว่าผมเข้าใจว่ารัฐบาลเขาบอกเขาก็พูดความจริงนะว่าสถานการณ์เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่อาจารย์เบียร์คิดว่าความจริงสุดท้ายเนี่ยพอมันถูกเปิดเผยออกมาผมไม่รู้นะจะมีความจริงมากกว่าที่รัฐบาลพูดหรือเปล่าแต่อาจารย์เบียร์มองไงในเรื่องของความจริงว่าให้รัฐบาลพูดความจริงสักทีสิ จริงๆ การพูดความจริงเป็นเรื่องดีพระพุทธเจ้าให้พูดความจริง แต่ทีนี้ปัญหาคือความจริงเนี่ยมันต้องดูระยะเวลาในการพูดพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ประชาชนไม่อยากรับฟังต้องเลือกระยะเวลาในการพูด สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นความจริง ประชาชนอยากรับฟังอันนี้ต้องพูดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจะอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลคือใครก็แล้วแต่ต้องพูดความจริงอยู่แล้ว แต่ต้องเลือกระยะเวลา แล้วต้องดูด้วยว่าเขาพร้อมจะรับฟังในสิ่งเหล่านั้นไหมทีนี้รัฐบาลจะรู้เกณฑ์ได้ยังไง ว่าประชาชนควรจะต้องรู้อะไร หรือไม่รู้อะไร รัฐบาลก็เลยตั้งเกณฑ์เอาเอง ว่าเกณฑ์ที่ได้ผลประโยชน์กับตัวเอง ก็จะพูดเฉพาะที่ได้ผลประโยชน์กับตัวเอง แต่สิ่งที่ทำลายผลประโยชน์ของตัวเองก็ไม่พูด แต่ในหลักทำความเป็นจริงการพูด แม้ทำลายผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ได้ผลประโยชน์กับส่วนรวมของประเทศชาติ เป็นความจำเป็นต้องพูด แม้ทำลายผลประโยชน์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคนเป็นสัตตบุรุษ คนที่ถือความจริงเป็นสัจจะคนที่จะบริหารประเทศควรจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริง โดยไม่อิงอาศัยกับผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่อิงอาศัยต่อฐานเสียง บุคลากรในพื้นที่ของตัวเองที่ตัวเองต้องบริหารจัดการ แต่ควรจะต้องสนใจกับประชาชนประชากรหมู่มาก เพราะฉะนั้นคำว่าสัจจะความจริง ถ้าออกจากโจรมันไม่เป็นความจริงไงประเด็น มันอยู่ที่ว่าความจริงนั้นใครเป็นคนพูด ถ้าคนที่เป็นพูดความจริงเป็นสัตบุรุษ ประชาชนเขาย่อมฟัง แต่ถ้าคนที่พูดมาเป็นโจร เช่น ปล้นความชอบธรรมจากประชาชนไป ปล้นความสุขสบายจากประชาชนไปปล้นมูลค่าที่ประชาชนควรได้เอาไปเป็นของตนเอง การพูดนั้นก็จะไม่ใช่สัจจะความจริง เพราะมันออกจากโจรหรืออาสัตบุรุษคำถามคือวันนี้ที่ทุกคนเรียกร้องให้รัฐบาลควรพูดความจริง ก็รัฐบาลก็ควรจะต้องพูดความจริง เพื่ออะไรหนึ่งคือการเตรียมตัวเตรียมใจรับมือของประชาชน บางทีถ้าเราเปิดใจในการพูดตามความเป็นจริงเปิดอกเปิดเผยเลย โดยไม่รักษาผลประโยชน์ของตัวเอง แต่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองก่อน บางทีประชาชนอาจจะเต็มใจในการรับฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ตัวนี้ก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณทินพูดว่าสุดท้ายสัจจะความจริงมันก็คือสัจจะความจริง มันจะพยายามไปแก้ไปเปลี่ยนยังไงคนก็รับรู้ได้ว่าความจริงมันคืออะไร เพราะฉะนั้นบางทีประชาชนหมู่มากเนี่ยเขารับรู้ได้ ว่าอันเนี้ยที่พูดออกมามันจริงหรือไม่จริง อันเนี้ยมันพูดโดยมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า อันเนี้ยมันพูดเพราะมีคนเนี่ยเข้าไปมีผลประโยชน์กับเรื่องเนี้ยจึงเอาตัวเนี้ยออกมาพูด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่า จริงๆประชาชนมองออก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ฉลาดที่สุดคือพูดตามความเป็นจริง แต่เลือกเวลาให้เหมาะสมในการพูด และควรพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ อันนี้จะเป็นวาจาของสัตบุรุษที่แท้จริง เพราะว่าถ้าดูจากการวิพากษ์วิจารณ์นะอาจารย์นะและทั้งสองท่านนะครับก็คือมันสะท้อนว่าประชาชนเขารู้อะไร ประชาชนเขาคิดยังไงถูกต้องไหมครับไอการวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นสิทธิของเรา โดยที่เราไม่ได้ไปใส่ความนะฮะวิพากษ์วิจารณ์บนพื้นฐานที่เรามีความคิดความอ่านนะครับปรากฏว่าไอการวิพากษ์วิจารณ์ของเราอาจารย์เบียร์เราก็โดนใช่ไหมฮะโดนถามกลับจากท่านรองนายกนี่แหละครับท่านพิพัฒน์เมื่อหลายวันก่อนนะครับบอกว่าพวกท่านที่วิจารณ์พวกเรามากมายเนี่ยพวกท่านทำอะไรบ้างเหมือนถามกลับว่าพวกเราทำอะไรบ้างมัวแต่วิจารณ์สักแต่วิจารณ์อย่างเดียวซึ่งเรามีคอมเมนต์เป็นท็อปคอมเมนต์ใน TikTok ของเรานะครับของเทโรปรากฏว่าท็อปคอมเมนต์คนกดไลค์เนี่ย30,000 กว่าเลยนะฮะแค่กดไลค์แค่ท็อปคอมเมนต์นี่นะครับสั้นๆฮะได้ใจความบอกว่าแล้วกูจะทำอะไรได้นอกจากวิจารณ์ประโยคสั้นๆตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าสุดท้ายสุดเราก็ทำอะไรมากไม่ได้มากกว่าวิจารณ์หรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังคุณพิพัฒน์พูดประโยคนี้กันหน่อยครับพวกท่านที่วิจารณ์พวกเรามากมายพวกท่านทำอะไรบ้างพวกท่านเสนอแนะพวกเราได้ไหมไม่ใช่พวกท่านสักแต่วิจารณ์อย่างเดียวพวกท่านที่วิจารณ์พวกเรามากมายคุณผู้ชมครับท่านบอกเสนอแนะอะไรได้ไหมจริงๆบนโลกออนไลน์ถ้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นี่เขาบอกแล้วกูทำอะไรได้นอกจากวิจารณ์นะครับ555แต่มันก็มีคอมเมนต์เหมือนกันนะบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราขอแนะนำได้ไหมคุณพิพัฒน์ลาออกได้ไหมล่ะปรากฏคุณพิพัฒน์นะเหมือนได้ยินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะยื่นเขาบอกยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผอ.สบก.นะยื่นออกนะเนื่องจากว่าอาจจะมองว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ท่านนายกไม่ให้ออกนายกบอกเฮ้ยคนมีความรู้ความสามารถอยู่ต่อทำต่อเอาแล้วตกลงไอ้ผลประโยชน์ทับซ้อนอ่ะอาจารย์เบียร์ อาจารย์ยุทธพร
ใช่ไหมคุณท็อปมันมีน้ำหนักน้อยกว่า ท่านนายกสั่งเหรอ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมาต่อนะครับรายการถกไม่เถียงนะครับ อยู่กับอาจารย์เบียร์นะฮะคุณชุติพงศ์หรือคุณท็อปนะฮะแล้วก็อาจารย์ยุทธพรนะฮะคุณผู้ชมครับสั้นๆ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ บอกว่ายื่นใบลาออก ครับ กับท่านนายกนะฮะลาออกจากอะไรฮะลาออกจากผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสบกที่มีการแถลงกันทุกวันนะฮะแล้วท่านพิพัฒน์นั่งหัวโต๊ะนี่นะครับขอลาออกครับไม่เอาละเนื่องจากว่ายังไงฮะถูกข้อคอรหาซึ่งเป็นเรื่องดีนะหมายถึงว่าไม่ได้บอกว่าท่านทำผิดนะแต่กำลังจะบอกเฮ้ยคนตั้งคำถามว่าเดี๋ยวก่อนนะคุณทำปั๊มน้ำมันด้วยไม่ใช่เหรอครอบครัวคุณถึงแม้ท่านจะไม่ถือหุ้นก็ตามเนี่ยถูกไหมฮะเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนก็คือครอบครัวที่ทำธุรกิจน้ำมันท่านเลยยื่นใบลาออกแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินไม่อนุมัติอาจารย์เบียร์ไม่อนุมัตินะฮะโดยระบุว่าต้องการให้ผู้ที่มีความรู้ในกลไกน้ำมันเนี่ยมาทำงานเพื่อประชาชนไปฟังเสียงท่านนายกอนุทินก่อนนะฮะฟังครับ ก็ยืนยันครับว่าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนใด ๆ ทั้งสิ้น ทราบว่าท่านเองก็อยากจะออกจากตำแหน่งผอ.ใช่ครับท่านเขียนใบลาออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเป็นคนไม่อนุมัติให้ท่านออกครับท่านทำงานท่านรู้กลไก เราต้องใช้ประสบการณ์ของคนเหล่านี้มาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ณวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวติดตามขนาดนี้มีประชาชนทั้งนักวิชาการเป็นคอมเมนเตเตอร์นะหรือแม้กระทั่งพวกผมเองในคณะมนตรีเนี่ยนั่งทำงานกันแบบนี้ขนาดนี้เป็นใครก็คงไม่กล้าที่จะคิดถึงประโยชน์ตัวเองสมมุติท่านพิพัฒน์เพียงแค่คิดว่าถ้ามีนโยบายแบบนี้แล้วจะเกิดประโยชน์กับครอบครัวของท่านเนี่ยผมก็จับได้ผมก็รู้ผมก็ทราบรับรองแล้วผมก็ให้ความมั่นใจเลยว่าผมไม่มีทางยอมให้เกิดขึ้นนี่เพราะว่าผมเห็นว่าไม่มีในเรื่องของประโยชน์ก็นี่คือท่านนายกบอกนะฮะว่าคุณพิพัฒน์ยื่นใบลาออกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับมันจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นข้อความจากคุณพิพัฒน์เนี่ยเราก็น่าจะเชื่อถือได้ถูกต้องไหมฮะคุณพิพัฒน์ก็โพสต์ข้อความขอบคุณท่านนายกเลยฮะขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ไว้วางใจคุณผู้ชมโพสต์ขอบคุณเสร็จปุ๊บแล้วบอกด้วยนะครับว่านี่ฮะท่านโพสต์แบบนี้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินฮะสำหรับคำไว้วางใจและสรุปรวมก็คือว่ายืนยันพร้อมเดินหน้าทำหน้าที่ต่ออย่างเต็มกำลังนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าการขอลาออกมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าไม่งั้นท่านจะมาขอบคุณทำไมหรือว่าอะไรผมไม่รู้อาจารย์มองไงฮะในประเด็นนี้เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนที่มีข้อคอรหาไม่ได้บอกท่านทำนะแต่มันมีข้อคอรหาในมุมการเมืองเอายังไงเราเอาโดยหลักการโดยหลักการเนี่ยในอดีตเนี่ยเรามักจะเคยได้ยินย้อนไป 20-30 ปีที่แล้วนะครับบอกว่าคอร์รัปชันต้องมีใบเสร็จถ้าไม่มีใบเสร็จเนี่ยก็ถือว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันว่างั้นเถอะจนกระทั่งต่อมาบทบัญญัติกฎหมายก็ดีนะครับการตรวจสอบต่างๆมันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะเราก็พูดถึงเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมพูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยคือไม่ได้เป็นสีดำแต่เป็นสีเทานะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างขาวก็ไม่ใช่ดำก็ไม่เชิงเราก็เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับและตรงนี้ใช้กับทุกวงการนะครับไม่ใช่เฉพาะวงการการเมืองนะในระบบราชการหน่วยงานรัฐนะและมีจรรยาบรรณขึ้นมาอีกทั้งจรรยาบรรณของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งจรรยาบรรณในวิชาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันครับนะเพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือประเด็นที่วันนี้เราก็ต้องตระหนักในมาตรฐานเหล่านี้นะที่สังคมเรากำหนดด้วยนะที่ผ่านมาเห็นไหมครับแม้กระทั่งประเด็นในการตั้งรัฐมนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเรื่องเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ยังวางแนววินิจฉัยเลยว่าต้องยึดในเรื่องวินยูชนด้วยนะจนกระทั่งคนก็ถามว่าแล้ววินยูชนนี่คืออะไรแล้วการที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้จะต้องทำอย่างไรนะครับก็ไปถึงคำถามขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องอย่าลืมว่าการตรวจสอบแล้วก็
ค่าน้ำหนักของความเป็นผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะ ผู้อยู่ในอำนาจรัฐต่างๆเนี่ยมันต้องมากกว่าคนทั่วไปนะครับคือแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้มีพฤติการอะไรต่างๆ ดังที่คนเขากล่าวหาเลยต่างๆหรอกครับนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในแง่ของกระบวนการที่สังคมมองหรือความเหมาะสม ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญก็วางหลักการไว้ครับว่าสายตาของวินยูชนไงนะเพราะอันนี้ก็เลยทำให้ท้ายสุดคนก็หยิบจับขึ้นมานะครับมาเปรียบเทียบกับหลายๆ กรณีไงนะครับว่าทำไมมันบรรทัดฐานในทางสังคมในทางการเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะอันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้คนเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ได้คนที่อยากจะออกก็บอกว่าผมไม่ยื่นใบลาออกแต่มีอีกคนนึงไม่ให้ผมออก ผมเลยต้องอยู่ต่อคุณท็อปมองในประเด็นนี้ยังไงตกลงสุดท้ายนี่คือใครไม่มีจรรยาบรรณมากกว่ากันหรือผมไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วอะก็คุณอนุทินการันตีว่าเขาจะเอาคนแบบคุณพิพัฒน์นั่นแหละทำในการแก้ปัญหาให้คนไทย อันนี้คือการการันตีโดยคุณอนุทินไม่ใช่การันตีว่าผมไม่ให้ลาออกอะไรนะข้อที่ 1สำหรับผมมองแบบมนุษย์ทั่วไปมองกัน ถ้ายื่นใบลาออกสำหรับเราอะต่อให้ระงับใบลาออกคนจะออกเขาไม่ทำงานแล้วแล้วการที่มาขอบคุณที่ไม่ให้ผมลาออกเนี่ยมันสะท้อนอะไรลองคิดกันเองได้ทุกคนเรื่องนี้เราคิดกันได้ทุกคนเลยนะครับข้อที่ 2สิ่งที่คุณพิพัฒน์พูดว่านอกจากการที่คนที่คุณอนุทินรับรองว่าคนนี้แหละดีเนี่ยมาตอบกับสื่อตอบกับประชาชนว่าคนที่วิจารณ์เนี่ยทำอะไรบ้างพวกคุณมีอำนาจรัฐคนที่พูดคำนี้กับประชาชนเนี่ยคุณมีอำนาจรัฐอันมาจากประชาชนเลือกคุณไปเพื่อให้แก้ปัญหาเนี่ยคุณกลับมาบอกว่าคนวิจารณ์นอกจากวิจารณ์ทำอะไรบ้าง เรามีข้อเสนอพรรคประชาชนตอนที่วิจารณ์หรือพรรคฝ่ายค้านหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาเขาวิจารณ์และให้ข้อเสนอไปเนี่ยคุณได้เอาอะไรไปทำแล้วบ้างทำแล้วได้ผลอย่างไรไม่ได้ผลอย่างไรเอามาตอบบ้างแล้วก็ถ้าเกิดจะใจกว้างกว่านี้แทนที่จะไปต่อว่าคนที่วิจารณ์และคนที่เสนอแนะในเรื่องต่างๆ คุณบอกเลยว่ายินดีเปิดรับทุกความเห็นและเราเอามาปฏิบัติแล้วข้อเสนอของพรรคประชาชน4มาตรการของอาจารย์วีรยุทธ์เราเอามาดูแล้วว่าเรื่องนี้ทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้แต่พอเราทำแล้วผลออกมาเป็นอย่างนี้จะดูเป็นคนใจกว้างดูเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนดูเป็นรัฐบาลที่เปิดรับฟังแล้วคุณจะไม่ถูกแรงปะทะเยอะขนาดนี้คำถามคือทำไมไม่ทำอย่างนั้น คุณเลือกจะทำตัวเป็นคนที่แบบไม่แคร์ประชาชนเลยไม่แคร์คำวิจารณ์เลยแล้วยังได้รับการรับรองจากนายกรัฐมนตรีคุณไม่แคร์เลยเหรอประชาชนจะมองยังไงมุมธรรมะมองยังไงครับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนแบบนี้นะครับคนที่ลาออกแล้วแต่ถูกระงับให้ลาออกเขาควรวางตัวอย่างไรอาจารย์เบียร์ช่วยตอบเราหน่อยแต่ขอให้คุณผู้ชมไปทางออนไลน์ตอนนี้นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับและยังมีประเด็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีอาจารย์เบียร์มันค้างความรู้สึกของประชาชนนะไปเดินดูรถหรูไปเดินดูเรือหรูในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทุกท่านก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะกลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ3ท่านครบเลยนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำนะฮะคุณชุติพงศ์พิภพพินโยนะฮะอดีตสสพรรคประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะเป็นนักวิเคราะห์แล้วนะคุณท็อปนะและแน่นอนครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรอิสระชัยคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดคุยกันอยู่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ปัจจุบันกับการบริหารงานของรัฐบาลซึ่งผมบอกก่อนนะก่อนหน้านี้อาจจะมีคำพูดที่ออกมาบอกว่าเป็นรัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจเต็มนะอาจารย์แต่ตอนนี้วันนี้โปรดเกล้าครม. 2แล้วนะครับเดี๋ยวรอวันที่6 เมษายนมั้งที่จะถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วก็แถลงนโยบายครับปึ้งเสร็จปุ๊บนั่นหมายความว่าอำนาจเต็มแล้วนะการทำหน้าที่คือจะไม่มีข้ออ้างถึงแม้บางคนจะบอกว่าเฮ้ยคุณรักษาการคุณยังทำนู่นทำนี่ได้นะแต่เขาจะพูดเสมอว่าให้เราติดข้อกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่าเป็นรัฐบาลเต็มๆแล้วมาตรการที่จะออกมาเต็มที่โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ยจะทำยังไงคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
คอมเมนต์กันเข้ามาได้อย่างเต็มที่แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะให้อาจารย์เบียร์วิเคราะห์เพิ่มเติมและเราได้พูดคุยกันแล้วกับคุณท็อปกับอาจารย์ยุทธพรนะครับก็คือประเด็นที่คุณพิพัฒน์บอกว่าขอลาออกจากการเป็นผอ.สบก.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งนายกเป็นคนพูดเองนะครับบอกว่าเนี่ยคุณพิพัฒน์ขอลาออกแต่ว่าผมไม่ให้ออกอยากให้คนที่มีความรู้ความสามารถรู้จักกลไกเรื่องของตลาดน้ำมันอะไรพวกเนี้ยมาบริหารงานต่อคุณพิพัฒน์ก็โพสต์ตอบขอบคุณอีกที่ไว้วางใจแล้วก็จะเดินหน้าทำงานต่ออย่างเต็มความสามารถอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่แน่นอนแหละ conflict of interest หรือว่าผลประโยชน์ทับซ้อนมันก็ยังคงคาใจหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้เพราะด้วยความเคารพครอบครัวของท่านก็คือครอบครัวที่ทำธุรกิจน้ำมันอันนี้เป็นที่รู้กันนะครับไม่ได้ใส่ความใดทั้งสิ้นแต่ท่านอาจจะไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไรแต่ในมุมของอาจารย์เบียร์มองเหตุการณ์เนี่ยคือควรจะวางตัวอย่างไรสำหรับผู้ที่เป็นคนต้นเรื่องก็คือมีข้อคอรหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนข้อที่1และผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องวางตัวยังไงอ่ะในความเป็นจริงก็รู้อยู่แล้วว่ามีข้อคอรหาแบบนี้แต่ยังให้เขาอยู่ต่อโดยอ้างว่าความรู้ความสามารถอาจารย์เบียร์เชิญจัดเต็มหน่อยฮะผมรอฟังฮะอยากรู้ครับคือจริงๆมันก็มองได้2 มุมเนาะถ้าในมุมผู้นำที่ดีปกป้องลูกน้องที่ดีมันก็ถือว่าถูกต้องแต่ถ้าในมุมของผู้นำไม่ดีลูกน้องก็ไม่ดีเพราะเรื่องมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนมันก็แปลว่ารักษาผลประโยชน์ของพวกพ้องของตนและก็รักษาผลประโยชน์ของตนเองทีนี้จะไม่สามารถที่จะเข้าไปวิเคราะห์ได้ว่าเขาอยู่ในโหมดไหนแต่ตอนนี้ประเด็นคือพี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์แล้ววิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นมันมีการเกี่ยวข้องกับการที่เขาไปทำธุรกิจน้ำมันแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับการเข้ามาจัดการบริหารน้ำมันในเวลานี้เขาก็มองทีนี้ถ้าในมุมของคนที่เป็นผู้นำที่เป็นวุฒิภาวะดีๆเขาก็จะมองว่าเขาต้องปกป้องลูกน้องเขาถ้าสมมุติในกรณีที่ลูกน้องเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อยื่นใบลาออกเขาต้องโปรเทคลูกน้องถ้ามีความสามารถจริงนะเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ตัวนี้ไว้ถ้าเขาอย่างที่เขาพูดว่าเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะคนนี้มีความรู้ด้านกลไกการตลาดเกี่ยวกับน้ำมันซึ่งถ้าเป็นมุมนี้อาจารย์ก็เห็นด้วยว่าเขาสามารถนำความรู้เหล่านี้มาพัฒนาได้แต่ในกรณีถ้าเกิดว่ามันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงบวกกับภาวะที่มันเกิดความผันผวนในกรณีของน้ำมันการบริหารจัดการที่ว่าทุกอย่างพอแต่ปรากฏไม่พออย่างที่อาจารย์พูดว่าควรจะปรับขึ้นราคาน้ำมันทีละนิดแต่ดันกลายเป็นกระชากทีเดียวทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความตื่นตัวและตื่นตระหนกตกใจสุดท้ายแล้วพอเวลามันเห็นวุฒิภาวะตรงเนี้ยมันก็เลยเกิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะมันมองได้ว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทีนี้ถ้าเป็นในมุมนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันไม่ควรจะปกป้องเพราะว่ามันเป็นการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะส่งผลกระทบและส่งผลเสียกับพี่น้องประชาชนโดยตรงเพราะฉะนั้นถ้ายื่นใบลาออกไปแล้วมันมีการบอกว่าขอบคุณที่ไม่ให้ออกก็แสดงว่าใจหรือเจตจำนงจริงๆตอนแรกไม่ได้อยากจะยื่นใบลาออกแต่อาจจะเกิดความรู้สึกว่าน้อยใจเพราะผิดหวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้าข้างตัวเองแต่ปรากฏพี่น้องประชาชนกัดใส่วิพากษ์วิจารณ์กลด่ากันบวกกับตัวเองอาจจะไปเดินผลกระทบในเรื่องที่ตัวเองไปวิพากษ์วิจารณ์ไปพูดสวนกับประชาชนโดยที่ไม่ควรจะพูดเช่นพูดคำว่าอะไรนะไอ้ที่เขาพูดว่าคนไม่ทำอะไรคุณสักแต่วิจารณ์นึกออกป่ะแล้วพวกคุณทำอะไรบ้างใช่เนี่ยอาจจะไปพูดตัวนี้แล้วก็โดนฟีดแบ็กตีกลับที่คิดว่าการพูดแบบนี้ออกไปแล้วจะมีคนบางคนเข้าข้างในมุมนี้ก็เลยรู้สึกอาจจะเนื้อต่ำใจก็เลยอาจจะยื่นใบลาออกไปหรือเปล่านี้จะไม่แน่ใจเราไม่สามารถรู้ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพอเวลามันยื่นไปก็อาจจะแบบว่าตัดปัญหามันจบแต่อาจจะไม่ได้คิดว่าอยากจะลาออกจริงๆก็ได้เพื่อสร้างกระบวนการให้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับตนเองให้รู้สึกว่าให้มันพ้นตัวไปแต่ปรากฏว่าอาจจะมีการปรึกษากันก่อนหน้านี้แล้วนายกก็อาจจะแบบว่าไม่เป็นไรอยู่ต่อไปเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอะไรก็ว่าไปแต่คนที่มีคุณธรรมจริงๆคนที่มีสัตบุรุษจริงๆโอเคอย่างนี้ดีฮะอาจารย์เบียร์เพราะว่าผมจะขอขยายความเพิ่มเติมสมมติไม่ได้พูดถึงท่านพิพัฒน์นะผมพูดถึงถ้าสมมติมีคนอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันกับคุณพิพัฒน์ละกันยกตัวอย่างเป็นนายกเนี่ยถ้านายกคนนี้มีธรรมะในจิตใจเขาควรวางตัวไงฮะถ้ามีธรรมะในใจจริงๆอย่างเช่นในกรณีเหตุการณ์เดียวกับแบบนี้นะคล้ายๆกันคนที่จะยื่นใบลาออกเนี่ยโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนสมัครเข้ามาเป็นอาสาสมัครไม่เป็นสสลงพื้นที่มามากมายปากบอกตลอดเวลาว่าตัวเองอยากดูแลพี่น้องประชาชนอยากใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาประเทศแต่เจอเรื่องสถานการณ์นิดเดียวกูลาออกเลยมันไม่สมเหตุสมผลต่อการที่ใช้คำว่าเข้ามา
เพราะฉะนั้นคนมีคุณธรรมจริงๆเขาจะอดทนอดกลั้นแสดงความสามารถของตัวเองเต็มที่ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในเมื่อเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนในเมื่อเขามั่นใจว่าเขาทำเพื่อน้องประชาชนจริงๆเมื่อเขากระทำต่อไปความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์กับการกระทำของตัวเขาเองเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่อดทนอดกลั้นต่อการกระทำเขาไม่ควรเข้ามาทำงานหรือบทหน้าที่แบบนี้ตั้งแต่แรกดังนั้นคนที่เป็นอาสาสมัครใจมันต้องมีความเข้มแข็งมีใจอาสาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแม้จะมีคนพยายามพูดว่าตัวเองมีผลประโยชน์ทับซ้อนแค่ไหนก็ตามแต่ในเมื่อตัวเองไม่มีตัวเองต้องยืนหยัดต่อความจริงเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองบอกว่าตัวเองโดนแล้วตัวเองรู้สึกอ่อนแอลาออกดีกว่าแล้วสุดท้ายกลับมารับตำแหน่งเพราะว่าคนหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรอยู่เธอไม่เป็นไรเพียงแค่นี้เองมันควรจะคุยกันแต่หลังบ้านนะมันไม่ควรจะมายื่นใบลาออกให้เป็นที่สาธารณะจนมาเกิดประโยชน์มันควรจะคุยก่อนผมจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมอะไรไหมคนมีคุณธรรมเนี่ยนักปราชญ์บางทีเขาจะไม่ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองบางทีเขาอาจจะต้องปรึกษาที่ปรึกษามากปลอดภัยพระพุทธเจ้าบอกว่าบริษัทนั้นบริษัทใดก็ตามในประเทศเราในโลกเนี้ยบริษัทนั้นจะนับว่าเป็นบริษัทที่เลิศเป็นบริษัทที่พานำมหาชนไปสู่ความเจริญบริษัทนั้นต้องประชุมกันอย่างเนืองนิดบริษัทใหม่ทุกบริษัททุกคนประชาชนทุกคนถ้าประชุมกันบ่อยๆปรึกษากันก่อนไหมก่อนที่มันจะออกมาเป็นข่าวอย่างเงี้ยไม่ใช่ยื่นใบลาออกมันดูเหมือนเด็กไปหน่อยหนึ่งไหมในฐานะที่เราเป็นประชาชนบางทีการที่เราจะตัดสินใจลาออกมันต้องสุดจริงๆนะมันต้องไม่ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆมันถึงจะยื่นใบลาออกแต่นี่อาจารย์ยังไม่เห็นมันมีอะไรตรงไหนเลยก็ถ้ามั่นใจก็ทำซะเพราะฉะนั้นสัตบุรุษไม่อ่อนแอคนที่เป็นคนจริงไม่อ่อนแอจะต้องต่อสู้แล้วยิ่งมีคนกล่าวหามีคนโจทย์ยิ่งต่อสู้กับความจริงตัวเองยิ่งมากเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอ่อนแอต่อความจริงหรือเปล่าเลยพยายามจะยื่นออกแล้วก็ให้มีคนมาปกป้องอันนี้สถานการณ์ที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นสัตบุรุษเขาจะไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้การแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมายิ่งแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอหรือวุฒิภาวะของกระบวนการของการเป็นผู้นำโอเคก่อนที่ผมจะไปประเด็นอื่นนะครับต่ออีกนิดเดียวแล้วฮะแล้วนี่คือตัวของผู้ที่เป็นบุคคลที่ถูกคอรหาแล้วคนที่บอกว่าเฮ้ยไม่เอาผมไม่คุณออกไม่อยู่ต่อมันสะท้อนอะไรในตัวของคนนี้บ้างครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะนั่นหมายความว่าอะไรรู้ทั้งรู้นะสมมติผมยกตัวอย่างเป็นผมกับคุณท็อปแล้วกันสมมุติเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันใช่ไหมเป็นเจ้านายผมเนี่ยแล้วผมไม่ไหวแล้วคุณท็อปผมไปก่อนนะเฮ้ยคุณทินอย่าเพิ่งไปคุณมีความรู้ความสามารถแต่ผมถูกข้อคอรหานะว่าผมมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะอาจารย์นึกออกป่ะแล้วคุณบอกให้ไม่เป็นไรคุณมีความรู้ความสามารถโอเคผมอยู่ต่อทำต่อไอเหตุการณ์เนี่ยมันสะท้อนอะไรกับตัวของคนที่ให้อยู่ต่อคือยกตัวอย่างเราไงเราเรื่องตัวอย่างเราไงเอาตัวรอดก่อนเอายกตัวอย่างคือตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้นำสูงสุดในการที่ใครจะยื่นใบลาออกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นมุมอาจารย์ถ้าคนนั้นมีความรู้ความสามารถจริงๆแล้วจะเห็นความสามารถเขาแน่นอนมันต้องโปรเทคก่อนอยู่แล้วแต่ประเด็นคือโดยความเป็นจริงเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกมันควรคุยกันหลังบ้านคือควรคุยกันก่อนควรแสดงวุฒิภาวะหรือสปิริตต่อการอ่อนแต่อาจารย์มองในมุมนี้มันเป็นลักษณะของการเหมือนการตกลงกันมากกว่าตกลงว่าจะให้ออกมาในมุมแบบนี้ตกลงกันว่ามันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ให้คนรู้สึกว่าน่าเห็นใจว่าเฮ้ยเขากำลังท้อแท้นะเนี่ยเราต้องรักษาเขาสิเหมือนมันเอื้อกันคนหนึ่งอ่อนแอสร้างให้ดูอ่อนแออีกคนหนึ่งเฮ้ยต้องสนับสนุนเขาเพราะว่าตัวเองเป็นวุฒิภาวะคือเป็นผู้นำสูงสุดพอเวลาก็อาจจะมุมมองว่าเฮ้ยประชาชนอาจจะต้องฟังเราก็แสดงวุฒิภาวะออกมาว่าเฮ้ยเขามีความรู้ความสามารถปกป้องเขาหน่อยละกันเพื่ออะไรเชิดชูคนนี้ให้สูงขึ้นโดยกระบวนการของคนที่มีภาวะของการความจริงอ่อนแอมันจะมีลักษณะกระบวนการของการปกป้องกันแบบนี้ปกป้องกันคือพยายามรักษาความจริงของกันและกันแต่ความจริงตัวเนี้ยมันไม่ทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วก็ต้องใช้วิธีการปกป้องกันและกันปกป้องกันและกันด้วยกันว่าคนนี้กำลังอ่อนแอนะก็พูดได้ดูอ่อนแอเพื่อให้ประชาชนเห็นใจว่าฉันเนี่ยกำลังน้อยเนื้อต่ำใจแล้วแสดงความรู้สึกอ่อนแอออกมาเพื่อประชาชนเห็นใจอีกคนนึงก็เลยบอกว่าเขามีความสามารถนะเราจะต้องดูแลเขาให้ดีนะตอนคนนี้เขาเป็นคนมีประโยชน์จะต้องเพื่อให้ประชาชนเห็นใจอีกชั้นหนึ่งเพื่อดูมีน้ำหนักในการแสดงออกแบบนี้กระบวนการแบบนี้ถ้าเขาทำด้วยความสุจริตนะครับถือว่าเป็นคนมีคุณธรรมเพราะปกป้องลูกน้องที่มีผลที่เขาเรียกมีคุณธรรมแต่ถ้ามันไม่เป็นความจริงมันเป็นการเฟกหรือเป็นการแสดงออกโดยกลยุทธ์เพื่อให้ประชาชนเห็นใจอันนี้เป็นคนขาดคุณธรรมเป็นลักษณะของคนพาลที่จะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ให้คนเนี่ยเห็นอกเห็นใจตัวเองเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองให้มากที่สุดคุณท็อปแล้วเขาเห็นใจไหมมีคนเห็นใจไหมผมเล่าเสริมนิดนึงจากประสบการณ์การอยู่ในสภาและรู้จักพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคภูมิใจไทยในเวลาการทำงานเจรจา
พรรคภูมิใจไทยในการทำงานเจรจาเนี่ยเขาจะพยายามหาว่าเรื่องนี้ต้องคุยกับใครถึงจะจบเหมือนวิปเนาะตอนนั้น เรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องคุยเรื่องนี้ใหญ่ประมาณนี้คุยกับใครถึงจบเขามีว่าทำลูกพี่และพรรคพวกอยู่ในพรรคภูมิใจไทยที่เป็นเซตสภาช่วงปี 66 นะถ้าอาจารย์ยุทธพรมีอะไรเสริมได้นะเรื่องนี้ สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือความมีลูกพี่และลูกพี่ต้องปกป้องลูกน้องและดูแลกันและกันในพรรคพวกเนี่ยมันเข้มข้นมากในภูมิใจไทยแบบพวกเลือดแท้อันนี้คือสิ่งที่ผมรับทราบมาอย่างที่2เนี่ยคุณวิพัฒน์เนี่ยเป็นเลือดแท้ไหมผมว่าแท้แน่ๆแล้วก็แกเองก็คงจะมีความรู้สึกคือจริงๆแกไม่ได้ปกปิดความรู้สึกแกนะแกเองก็คงหนักใจแล้วก็รู้สึกว่าแกเอาไม่อยู่แต่นายกจะให้แกเอาให้อยู่ให้ได้เนี่ยขออนุญาตเสนอแนะผ่านไปเผื่อคุณอนุทินได้ดูคลิปรายการถกไม่เถียงวิธีการที่จะช่วยเซฟคุณพิพัฒน์ได้เนี่ยคือคุณอนุทินต้องให้คุณพิพัฒน์จัดประชุมปรับโครงสร้างภายในสบกแล้วที่ประชุมให้นายกมาเป็นผู้ตัดสินใจหลักนั่งหัวโต๊ะแทนให้นายกเลยให้นายกเลยนี่ข้อแรกข้อ2ในโครงสร้างนี้ตั้งคุณสุปจีขึ้นมาตั้งคุณเอกนิติขึ้นมาแล้วตั้งคุณพิพัฒน์ขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกันระดับรองตรงส่วนนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีอย่างน้อยการปรับปรุงโครงสร้างที่สามารถฟอร์มและทำงานดึงเอาคุณสุปจีที่ขายไว้มากเลยตอนสมัยหาเสียงเนี่ยว่าคนที่เก่งเรื่องเศรษฐกิจและคุมพาณิชย์คุมราคาสินค้าด้วยเนี่ยขึ้นมาอยู่ในบอร์ดของการตัดสินใจตรงนี้ให้มากขึ้นด้วยเท่านี้จะเซฟคุณพิพัฒน์ได้แล้วก็ได้พิสูจน์ฝีมือของคุณสุปจีด้วยพิสูจน์ความเป็นผู้นำของคุณอนุทินด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนเห็นอะไรบ้างประชาชนเห็นคุณอนุทินปล่อยให้คุณพิพัฒน์โดนด่าแล้วไม่ยอมให้ลาออกส่วนคุณอนุทินไปถอยรถไฟฟ้าเสมือนกับว่าฉันก็ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาราคาน้ำมันฉันเลยออกรถไฟฟ้าคือเป็นภาพที่แย่มากนะในทางการ PR คุณอนุทินออกรถไฟฟ้าในเวลานี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวอย่างให้ประชาชนเป็นการบอกไกลๆว่าเอาไม่อยู่เหมือนกันฉันเลยเปลี่ยนรถหรือเปล่าคือตอนนี้ภาวะมันคิดในแง่นั้นได้เพราะซึ่งก็มีประชาชนบางกลุ่มก็คิดอย่างนั้นใช่แล้วคำถามคือแล้วประชาชนจะเชื่อมั่นในการสื่อสารของรัฐบาลที่ตัวนายกเองบอกกับประชาชนไกลๆว่าฉันเองก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรแต่ฉันเชื่อคุณวิพัฒน์ที่ทำได้แค่นี้แหละและจะไม่ปรับอะไรด้วยเนี่ยเมสเสจโทโทการสื่อสารไม่อยู่ตรงนี้สิ่งที่คุณท็อปพูดนะอาจารย์ยุทธพรในการปรับเลยนะปรับทีมไหนถือโอกาสแล้วปรับทีมแล้วก็ยกคนนู้นคนนี้ขึ้นมาแล้วก็แบบปรับหน้ากระดานเลยแล้วก็ลุยกันเต็มที่เลยเพราะยังไงรัฐบาลตอนนี้โปรดเกล้าแล้วถูกต้องไหมฮะแล้วเดี๋ยวแถลงนโยบายถวายสัตย์แถลงนโยบายคุณก็จัดเต็มที่เลยมันเป็นโอกาสในการที่จะพลิกวิกฤตให้เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะอาจารย์อันนี้คือข้อเสนอแนะแล้วนะคือพวกเราไม่ได้วิจารณ์อย่างเดียวนะนี่มีข้อเสนอแนะด้วยนะข้อเสนอแนะเนี่ยนะครับวันนี้ต้องมีแผนที่ชัดเจนก่อนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจะทำอะไรนะพอมีแผนที่ชัดเจนเราก็จะจัดวางตัวผู้เล่นได้จัดวางยุทธศาสตร์ได้นะกลไกต่างๆในภาคปฏิบัติได้แต่วันนี้แผนเรายังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างนะครับนะวันนี้มีคนพูดกันไปถึงเรื่องการจะต้องใช้พลังงานสะอาดนะพลังงานแสงอาทิตย์บ้างอะไรบ้างเหล่านี้มันเป็นระยะยาวเลยรวมไปถึงน้ำมันชีวภาพด้วยแต่แน่นอนสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดได้ในเดือน2 เดือนนะครับมันต้องไปอยู่ในแผนระยะกลางระยะยาวว่าไปอันนั้นคู่ขนานต้องเดินไปยังไงเราต้องไปถึงจุดนั้นอยู่แล้วแต่แผนระยะสั้นเนี่ยคือต้องแก้เฉพาะหน้าก่อนนะวันนี้ว่าจะแก้อย่างไรกับราคาสถานการณ์น้ำมันแล้วมันไม่ใช่แค่น้ำมันอย่างเดียวนะเพราะน้ำมันนั้นเนี่ยมันเป็นต้นทางของห่วงโซ่ในการผลิตทั้งหมดนะราคาสินค้าค่าขนส่งภาคบริการทุกอย่างมันจะขึ้นหมดแล้วประเทศไทยนี่แปลกอย่างคือพอมีวิกฤตในทุกอย่างขึ้นพอหลังวิกฤตขึ้นต่อ ไม่ได้ลงนะทุกอย่างขึ้นพอหลังวิกฤตขึ้นต่อนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้คือกระบวนการที่ต้องมีฉากทัดให้เห็นเลยว่าถ้าน้ำมันขึ้นแบบนี้แล้วอะไรมันจะเกิดข้างหน้าเรื่องของราคาสินค้าบริการอะไรต่างๆทุกภาคส่วนแล้วจะมีกระบวนการในการแก้อย่างไรนะพอเห็นแผนทั้งหมดตรงนี้เราจึงมาจัดวางตัวคนได้นะครับเอาละสำหรับตัวคุณวิพัฒน์ถ้าจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเยอะท่านนายกลงมานั่งประธานเองแล้วเรื่องนี้จริงๆผมก็เห็นตรงกันนะว่าท่านนายกต้องลงมาเองเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศแล้วมันไม่แค่ราคาน้ำมันเฉพาะเพียงแค่วัน2 วันแต่มันจะไปถึงราคาสินค้าบริการไปถึงเศรษฐกิจไปถึงอะไรอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นท่านนายกลงมาเองขยับคุณวิพัฒน์ไปเป็นกรรมการก็ได้แล้วเอารัฐมนตรีเศรษฐกิจมาก็ได้ถ้าบอกเดี๋ยวเป็นกรรมการก็ยังมีส่วนร่วมตัดสินใจอีกขยับคุณวิพัฒน์ไปนั่งที่ปรึกษาก็ได้ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถท่านนะครับและที่ปรึกษาก็ไม่ได้มีส่วนในการร่วมกำหนดนโยบายอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นตัวกรรมการนะฮะและนอกจากนี้ก็ไปฟังความคิดเห็นเลยฟังกลุ่มทุนกลุ่มน้ำมันด้วยนะครับว่าเขาเห็นยังไงในมุมของเขาฟังพี่น้องประชาชนด้วยว่าเห็นยังไงในมุมพี่น้องประชาชน
ฟังผู้ประกอบการรายใหญ่รายกลางรายย่อย เอาฟังให้ครบอ่ะ ฟังให้มันครบทุก แล้วก็ มิ มา ติ ตกผลึก แล้วมาตกผลึกแล้วตรงนั้นก็จัดวางคนในการที่จะทำงานและเดินหน้าเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆ วันนี้เราไปดูมาตรการที่ออกมามันกลายเป็นเหมือนเฉพาะหน้าทุกเรื่อง ตอนแรกบอกถอดไทยไม่ใส่สูตรลดการเปิดแอร์ภาครัฐอะไรต่างๆเหล่านี้สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลประชาชนจ่ายเท่าเดิม และอาจจะมากกว่าเดิมด้วยคือจ่ายค่าน้ำมันมากกว่าเดิม ค่าไฟค่าน้ำยังเท่าเดิมอีกหน่อยอาจจะขึ้น แน่ สินค้าอุปโภคบริโภคก็อาจจะขึ้น มาตรการเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคือเอาละเราจะบอกว่าเงินของภาครัฐมันคือภาษีประชาชนนั้นถูกต้อง แต่นั่นมันคือทางอ้อมไงแต่ตอนนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการคือทางตรงแบบด่วนๆก่อนให้เขาสามารถรอดพ้นตรงนี้ไปได้ ตีหัวเข้าบ้านเลย เอาตรงนี้ ว่าคุณ ก่อน จะแก้ยังไง เอาตรงนี้ก่อนเนี่ยคือที่เรียกว่าแผนระยะสั้นไง เออ นะเอาควิกวินตรงนี้ให้สำเร็จก่อนนะครับพื้นฐานข้อจำกัดที่มากมาย ราคาน้ำมันเรากำหนดเองไม่ได้อะไรไม่ได้ นั่นคือข้อจำกัด แต่ควิกวินตรงนี้ทำให้มันสำเร็จระยะสั้นให้ประชาชนเนี่ยเอาตัวรอดได้ก่อน อันนี้คือเรื่องใหญ่ไม่ใช่เพียงแค่มาตรการเหล่านี้พอออกมา7เรื่อง7มาตรการอีกนะอันแรกเลยลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันปรากฏไงครับ รอการหารือกฤษฎีกาครับ รอหารือ รอหารือก่อน และรอครม รอก่อน ชุดที่มีอำนาจเต็ม ครับ นะฮะและก่อนหน้านี้อาจจะต้องไปหารือกกตด้วยเพราะว่ารักษาการนะ รักษาการ เอามาต่อไปครับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับจะเพิ่มขึ้นต้องรอครมใหม่ เอ้า อนุมัตินี่ข้อ2นะรอ ที่บอก แล้ เรา ว เพิ่ม100นะเพิ่มอีก100 เพิ่มอีก100 13 ต้องรอ 3ล้าน ก็ต้ ต้ อ อง งรอครมชุดใหม่เอาเรื่อง3อีกครับชดเชยค่าเคให้กับผู้รับเหมาภาครัฐต่างๆสำนักงบประมาณกำลังไปศึกษารายละเอียดเอารออีกแล้วศึกษารายละเอียด รอ นะ โอเค ข้อ 4 ธนาคารออมสินอาจจะลดเรื่องกู้หนี้อะไรต่างๆ ยังไม่ได้กำหนดกลุ่ม คือเดี๋ยวธนาคาร รอ ไปศึกษาก่อนรอ รอ อีกเช่นกันเอาข้อ5นี่เป็นเรื่องกระทรวงคมนาคมแล้วนะโอนผ่านพร้อมเพย์อะไรต่างๆรถบรรทุกต่างๆต้องรอการโอน รอ นะครับ โอเคค ข้ รั อบ รอ 6จัดหาปุ๋ยราคาถูกต่างๆนะครับกำลังศึกษานะครับเรื่องของปุ๋ยทางเลือกปุ๋ย ครับ อินทรีย์ศึกษาก ำลังศึกษา ศึกษาร อ นะครับ รอครับ ข้อสุดท้ายเรือประมงนะหนุน E20 อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องรอมาตรการกระทรวง รอครับ คือ 7 ข้อรอหมด 7 ข้อรอหมดครับ ครับนะฮะมัน ให้ ร เว อ ลาต้องให้เวลา ไม่ได้ครับถึงบอกกันต้องจัดอะไรคือสิ่งที่เร่งด่วนอะไรระยะกลางระยะยาวว่าไป ผมไม่ได้อะไรยังไงนะ อืม เราก็ติดตามข่าวต่างประเทศนะอาจารย์เบียร์คุณท็อปถูกต้องไหมฮะทำไมเราเห็นรัฐบาลนู้นรัฐบาลนี้แม้แต่คุณโบนัฐถาเองวันนี้ที่แถลงที่สบกโฆษกท่านใหม่นะถอดด้ามเลยนะ ท่านยังบอกเลยว่าเกาหลีเขามีมาตรการอย่างนี้ 1 2 3 4 สามารถทำได้เลย เราต้องรอ ก็ด้วยกลไกระบบราชการเนี่ยอันเนี้ยคือจะโทษรัฐบาลอย่างเดียวก็อาจจะไม่แฟร์ ไม่ได้โทษนะแค่เขาอยากรู้อยากรู้ ก็คือ เพราะอะไรเราติด กล ขัด ไก อะไร ระบบราชการ แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ยุทธ ครั พ บ ลนิดเดียว คือบางเรื่องมันใช้ข้อตกลงบนโต๊ะที่ผ่านการพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียได้ ผมเนี่ยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนยังไม่เคยได้ขึ้นเป็นรัฐบาลสักที บางครั้งเนี่ยการที่โรงงานแห่งหนึ่งจะมาเปิด ผมยังไม่ทันต้องทำอะไรเลย แค่บนโต๊ะพูดคุยนั้นมีผู้ได้รับผลกระทบและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาคุยกันบนโต๊ะอะไม่ต้องใช้อำนาจอะไรเลย การพูดคุยบางครั้ง จากการเชิญมาแล้วอยู่บนโต๊ะและหารือร่วมกันว่าปัญหาคุณคืออะไรเนี่ยมันจบได้หลายอย่าง นี่เหมือนกันผมคิดว่าถ้าระดับนายกรัฐมนตรีที่ผ่านการเลือกจากสภาแล้วโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้ว เชิญเอาผู้ประกอบการธุรกิจที่ใช้น้ำมันใช้พลังงานมาคุย เชิญปั๊มน้ำมันมาคุย เสร็จแล้วก็ทำข้อสรุปออกมาว่า ตอนนี้เนี่ยใครถอยตรงไหนได้ใครช่วยกันตรงไหนได้ เพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนน้อยลง แล้วก็เอาข้อสรุปเนี่ยมาแถลงต่อประชาชนว่านี่คือการผลของการพูดคุย ผ่านการเจรจาประสานงานของรัฐบาล ไม่ได้ถูกห้ามตามกฎหมายแน่ๆเรื่องนี้ คือปลดล็อก ทำหรือ ใน ยัง ส่วนที่ทำได้ก่อน ใช่ ปลดล็อก ทำไปหรือยัง ในส่วน ก่ ที่ อน ทำได้ก่อน แล้วทำไมถึงไม่ทำถ้าทำได้ แล้วทำไมที่ไม่ทำเนี่ยเกรงใจใครหรือเปล่า คุณเกรงใจทุนพลังงานหรือเปล่า นั่น คุณเกรงใจทุนน้ำมันหรือเปล่า นั่น ถามแรงๆเลย คุณเกรงใจประชาชนบ้างหรือเปล่า คุณถึงไม่ทำเรื่องพวกนี้อ่ะ นั่น อืม อาจารย์เบียร์ผมถามนิดนึงครับอาจารย์สงสัยไหมครับว่าน้ำมันเราหายไปไหน เคยสงสัยไหมครับที่ติดตามคือเข้าใจแหละอาจารย์จะธรรมะเนาะแต่ถามแบบในฐานะแบบผมอยากรู้ว่าอาจารย์สงสัยบ้างไหมว่าน้ำมันเราหายไปไหน ไม่รู้นะอาจารย์ไม่ค่อยได้ติดตาม ก็เลยไม่รู้ว่ามันหายไปไหน แต่รู้อย่างเดียวคือจ่าย มัน ค่า จ่ายเพิ่มแน่ๆเพราะอาจารย์เติมน้ำมันแพงเหมือนกันนะอาจารย์เติม V-Power พอเวลามันขึ้นมันก็ตกใจเหมือนกัน แต่ไอ้หายไปไหนนี่ไม่รู้ อ๋อ แต่อาจารย์เคยเติมนะวิ่งเติมน้ำมัน6ปั๊มนะถึงได้เติมน้ำมันได้ อ๋อ เนี่ยล่าสุดที่ไปบรรยายเนี่ย โอเค 7 ปั๊มถึงจะได้เติมน้ำมัน อันนี้คือตัวอย่างของคนที่ได้รับผลกระทบชัดเจน แล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะตอนนี้นะ100 ทั้ง 100อ่ะก็ต้องได้รับผลกระทบนะครับคุณผู้ชมแม้แต่ที่เรานั่งอยู่ในโต๊ะตัวนี้โดนกันทั่วหน้านะครับสิ่งที่สงสัยมากที่สุดคือตอนเนี้ยเอาละมาตรการช่วยเหลือนี่คือส่วนหนึ่งแต่ที่เขาสงสัยว่าเรามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกได้ยังไง เส้นทาง อันนี้ ที่บอกไง อันนี้ คนอยาก ผมว่า เห็น คุณผู้ชม ที่สุด คุณผู้ชมสงสัยอย่างผมว่า คน แล้ว อยาก เรามาอยู่ เห็นที่สุด
อยู่ คือ ตรง เส้ นี้ น ได้ไง ทางว่าน้ำมันดิบพอมันเข้าประเทศไทยเนี่ยมันไปตรงไหนมันไหลไปตรงไหน เข้าโรงกลั่นยังไงเข้าไปเท่าไหร่ออกเท่าไหร่นะครับแล้วออกมาแล้วไปอยู่ตรงไหน แล้วพอไปถึงหน้าปั๊มที่ผมบอกไงวันนี้เรายังไม่เห็นสถิติเลยด้วยซ้ำไปว่าที่บอกว่าปั๊มเนี่ยน้ำมันไม่พอเนี่ยเพราะคนกลุ่มไหนเติมมากเติมน้อยอะไรต่างๆ เพื่อเราได้บริหารจัดการให้ลงตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เรายังไม่เห็น ประเด็นอาจารย์ ตั ยุ ว ท เล ธ ข พรอันนี้น่าสนใจจริงๆมีตัวเลขอันหนึ่งที่ ครับ ถ้าจะเอาได้เลยนะ อ่า หน่วยงานราชการห ครั น่ บ วยไหนเบิกน้ำมันไปเท่าไหร่บ้าง อ่า ในช่วงเวลาไหนบ้าง ตอนนี้เราไม่มีใครรู้เลยนะ คือมันมีข่าวลือผมใช้คำว่าข่าวลือ ข่าวลือนะอ่ะ ข่าวลือ หรือ ที่ ว่า ว่าหน่วยงานราชการบางหน่วยงานที่อยู่บริเวณชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านบางจุดที่มีการเบิกน้ำมันเพิ่ม แล้วน้ำมันเบิกไปใช้ในปริมาณ เยอะพอควรและยังไม่น่าจะหมดตามภารกิจที่ใช้ ไม่รู้ว่าน้ำมันที่หน่วยงานราชการมันต้องทำตัวเลขอยู่แล้วท่านนายกได้ตรวจสอบหรือยังเอกชนอาจจะยากแต่หน่วยงานราชการมีเรคคอร์ดอยู่แล้ว ว่าการเบิกน้ำมันเป็นไปตามปกติช่วงน้ำมันราคาขึ้นหรือเปล่า ตามได้เลยนะครับหน่วยงานราชการอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเริ่มจากตัวนั้นก่อนก็ได้ กองทัพตำรวจ โอเค ทัพเรือ โอเค ตำรวจน้ำ โอเค อะไรหน่วยงานที่มีการเบิกน้ำมันและใช้ประกอบภารกิจ ครับ ชาวบ้านสงสัยได้เช็คหรือยัง สงสัยฮะ อืม เนี่ยอาจารย์เบียร์บอกว่าผมไม่ค่อยได้ตามแล้วครับ แต่ว่ารู้ว่าหาบางที 5-6 ปั๊มก่อนจะได้เติมน้ำมัน แล้วรู้ว่าจ่ายตังค์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นผมถามฮะอาจารย์เบียร์อาจารย์ไม่ได้ตามแต่ผมจะเล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยสั้นๆเขาสงสัยว่ามันมีไอ้โม่งอยู่ มีสงสัยว่ามีไอ้โม่งกักตุนน้ำมันอยู่ กักตุนน้ำมันอยู่แล้วไอ้โม่งกักตุนน้ำมันนะครับถามว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่ามันก็ไม่ได้อาจจะไม่ผิดกฎหมาย ถูกต้องไหมครับเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะไม่ปล่อยน้ำมันออกมา เพื่อที่จะรอราคามันสูงขึ้นแล้วค่อยปล่อยแล้วมันเป็นเรื่องของธุรกิจของเขาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ผิดกฎหมาย แต่กักตุนน้ำมันไอ้โม่งแล้วทำให้เราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ฮะในมุมของธรรมะไอ้โม่งคนนี้บาปไหมครับ ก็ อยากรู้เหลือเกินบาปไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าผิดในกุศลกรรมบท นั่น 10 ข้อโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่น เจตนาชัดเจนในการอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่น โดยไม่เอาความจำเป็นตัวเนี้ยออกมาจำหน่ายขายแจกซึ่งปกติจริงตัวเองเนี่ยเอามาขายเป็นปกติอยู่แล้ว แต่พอเวลาเจอวิกฤตในประเทศในชาติ รู้ว่ากำลังจะมีราคาขึ้น ก็เลยเก็บกักตุนไว้ เพราะโลภอยากได้ทรัพย์ของเขาในจำนวนที่มากขึ้น ตัวเนี้ยเรียกว่าลักษณะของความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่น โดยเกินกว่าปริมาณที่ตัวเองเนี่ยเคยได้รับ หรือตั้งกฎตั้งเกณฑ์ไว้ ตัวเนี้ยเป็นความประพฤติอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความชั่วความเลวใช่เป็นหนึ่งในความชั่ว ใช่เรียกว่ามโนกรรม ความคิดเขาเมื่อเขาเริ่มคิดแล้วเขากระทำจริง อันนี้ก็กระทำที่กายกรรมก็ผิดด้วย ถ้าคนเริ่มมีการโปรโมทว่ามันมีความจำเป็น แต่ทั้งนี้ไม่ได้มีความจำเป็นเขามีการกักตุนไว้ก่อนแล้วรอจังหวะเวลาที่มีราคาแพง เอามาฉวยโอกาสในการหาเงิน นี่ก็ถ้าเขาประกาศก็เรียกว่าจีกรรมแปลว่าเขาทำกรรม3อย่างครบเลยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม การกระทำแบบนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นหลักเกณฑ์ของการวัดว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวเพราะฉะนั้นคนที่ฉวยโอกาสแบบนี้แน่นอนทรัพย์นั้นสินค้านั้นเป็นของตนอยู่แล้ว แต่ตัวเองฉวยโอกาสในการเอามาออกเนี่ยลักษณะของความโลภทีนี้เวลาทำแบบเนี้ยวิบากมันไม่ได้ว่าเรียกว่าการปล้นชิงวิ่งราวนะแต่วิบากคือตัวเองเคยทำแบบไหน ผลจากการกระทำแบบนั้นก็จะส่งผลกับตัวเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นการฉวยโอกาสทีนี้ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายของคำว่าเบียดเบียนเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเจตนาของเขามีเจตนาเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นไหมเจตนามันชัดเจนเขาต้องการเอาสินค้าจากเดิมราคาเท่านี้แต่รอขายราคาที่สูงขึ้นเขาต้องการเบียดเบียนทรัพย์ของผู้อื่นนอกจากโลภเพ่งเล็งแล้วยังมีการกระทำด้วยการเบียดเบียนถ้าการเบียดเบียนแบบนี้มันเข้าข่ายองค์ประกอบที่เขาเจตนาปล้นทรัพย์คืออยากได้ทั้งที่คนจ่ายไม่ได้แต่มึงไม่ซื้อราคานี้กูก็ไม่ขายอันนี้มันก็จะเข้าข่ายการปล้นด้วยเพราะเขาไม่ยินดีเต็มใจในการจ่ายคือถูกบังคับว่าต้องจ่ายเพราะมีความจำเป็นในการที่ต้องซื้อสินค้าในราคานี้มันก็จะเข้าข่ายการลักทรัพย์แล้วหรือการปล้นชิงวิ่งราวแล้วเพราะอะไรเพราะบังคับเอาของเขามาโอเคในใจอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้บังคับขายคุณแต่คนจำเป็นต้องใช้ไงเขาก็ไม่เต็มใจจ่ายในราคานี้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าเป็นกลไกตลาดต้นไกตลาดเป็นอย่างนี้ผมก็มีสิทธิ์นึกออกป่ะว่าผมไม่ขายผมรอให้มันขึ้นแล้วผมขายผมผิดด้วยหรอก็ไม่ได้ผิดอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรผิดไม่ผิดในมุมของกลไกทางการตลาด แต่ เราอย่าลืมว่าโดยหลักธรรมมโนธรรมมโนสำนึกโดยสันดานของเราอะความรู้สึกในใจของเรามันต้องรู้สึกได้ว่าตอนนี้คนเดือดร้อนแต่ตัวเองแสวงหาผลประโยชน์อยู่คนเดียวพฤติกรรมคนแบบนี้คือคนที่เห็นแก่ตัวพระเจ้าเนี่ยสอนให้เรารู้จักสละละความตระหนี่ละความหวงกั้นแต่เรากับหวงกั้นในทุกๆอย่างเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองสันดานแบบนี้
แม้แต่เราโดยความเป็นจิตสำนึกของเราโดยทั่วไป เรายังไม่คิดจะทำกับใครเลย แต่มีคนคนหนึงเห็นผลประโยชน์ การกระทำแบบนี้จึงเป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าที่สุด สาธุ เอ๊ะเราไม่ได้โดนด่าใช่ไหมไม่ใช่ เราไม่ได้กักตุนน้ำมัน เราไม่ได้ เราไม่ได้แอบเอาน้ำมันรัฐไปขายตามช่องทางทะเล หรือช่องทางชายแดน เราไม่ได้เป็นกองทัพมด เราทุกคนตรงนี้คือผู้ได้รับผลกระทบที่อาจารย์เบียร์ได้ให้คำ เอาให้ชัดนะ ต่อคนที่กระทำเหล่านั้น เอาให้ชัดนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นคนที่ดันมีอำนาจรัฐ แล้วใช้อำนาจหน้าที่ตัวเองในการเอื้อประโยชน์ ครับ ตามกฎหมายเป๊ะๆทุกอย่างเพื่อให้ในทุนบางคนได้ประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชนครั้งนี้ ครับ ก็สมควรโดนประณาม และประชาชนก็มีสิทธิประณามอยู่แล้วครับ โอเค หวังว่าคงจะไม่มี แต่วันนี้นะคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตไปต่อนิดเดียวสั้นๆ ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ คุณณัฐฐามหัฒนา ซึ่งท่านเป็นโฆษกสบกท่านใหม่เลยนะฮะ วันนี้ประเดิมวันแรกนะฮะในการที่จะออกมาให้ข่าวนะครับ หลังจากมีการปรับเปลี่ยนนะครับท่านโฆษกสบกแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแถลง ซึ่งมีช่วงหนึ่งนะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเหตุใดนะจึงมีการประกาศขึ้นราคาน้ำมัน4 ทุ่มอีกครั้งแล้วอ่ะครั้งที่2แล้วนะ4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยและประชาชนก็จะต้องไปเจอสถานการณ์แบบนี้ต่อไปอีกใช่หรือไม่ความหมายคือว่าแล้วถ้ากับประชาชนเนี่ยจะต้องรอทุก4 ทุ่มกว่าหรือเปล่าอย่างวันเนี้ยทีมงานของเราเนี่ยที่ต้องเติมน้ำมันเรารอดู4 ทุ่มกว่าว่ามันจะขึ้นราคามันจะขึ้นหรือเปล่า คนตื่นดึกไง คนตื่นดึกแบบอาจารย์ยุทธพรเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณโบณัฐฐาย้อนถามกลับไปนะครับไม่ทราบว่าใครคอนเฟิร์มว่าจะไม่ขึ้นกลางดึกคะและตามหลักนะฮะคุณโบก็เห็นด้วยนะว่าไม่ควรประกาศราคาล่วงหน้า เพราะไม่ต้องการให้เกิดการกักตุนและน้ำมันขาดหน้าปั๊มในอดีตอ้าวฟังครับคุณโบณัฐฐาพูดในช่วงนี้หนะครับ สบกเนี่ยเคยบอกว่าจะไม่มีการขึ้นราคาน้ำมันตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อคืนก็มีการประกาศขึ้นอีกอย่างเงี้ยอยากทราบหลักการแล้วก็แนวทางว่าทำไมถึงมีการประกาศในช่วงกลางดึกเนี่ยครับแล้วหลังจากนี้เราจะต้องเจอการประกาศกลางดึกอะไรอย่างนี้อีกไหมค่ะต้องบอกว่าดิฉันไม่ทราบว่าใครคอนเฟิร์มว่าจะไม่ขึ้นกลางคืนเพราะว่าตามหลักแล้วควรจะขึ้นกลางคืนและตามหลักแล้วไม่ควรประกาศล่วงหน้าเพราะเราไม่ต้องการให้เกิดการกักตุนและเราไม่ต้องการให้เกิดสถานการณ์น้ำมันขาดหน้าปั๊มค่ะในอดีตอาจจะมีการบอกล่วงหน้าเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตก็บอกล่วงหน้าคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นอะไรมากมายที่จะต้องไปตุนแต่ในวันนี้นะคะก็พูดกันตามตรงค่ะถ้าบอกล่วงหน้าเราก็จะเจอสถานการณ์แบบที่ผ่านมานะวันนี้ New Normal อย่างหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะเจอการขึ้นราคาน้ำมันเรื่อยๆแบบนี้แล้วส่วนหนึ่งทุกครั้งที่ขึ้นเนี่ยมันจะไปช่วยลดความพยายามกักตุนความพยายามลักลอบส่งออกทั้งหลายอาจารย์คิดว่า performance ของคุณโบณัฐฐาในการตอบเข้าใจประเด็นที่เขาตอบนะฮะนึกออกไหมครับก็ใครบอกแล้วว่าจะไม่ใครห้ามล่ะในการประกาศตอนกลางคืนก็ประกาศได้คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการเป็นโฆษกนั้นเนี่ยก็คือต้องว่าไปตามมติที่คณะกรรมการก็ดีนะครับมติของหน่วยงานหรือผู้มีอำนาจอะไรต่างก็ดีเนี่ยเขาตัดสินใจไงนะเพราะนั้นแน่นอนเลยครับโฆษกเขาต้องว่าไปตามนั้นคือเอาง่ายๆถ้าคณะกรรมการมีมติยังไงเห็นเป็นไงคุณต้องสื่อสารแบบนั้นแหละห้ามออกนอกลู่ใช่ครับแล้วพอเจอคำถามเขาจะไปทางอื่นได้ไงล่ะฮะเขาจะไปบอกว่าเขาก็ไม่เห็นด้วยเหรอหรืออะไรยังไงก็ไปอย่างนั้นไม่ได้ก็เป็นเหมือนหนังหน้าไฟอ่ะนี่ก็คือข้อจำกัดของแสดงว่างานนี้ด้วยความเคารพคุณโบณัฐฐาเพราะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะเท่ากับว่าคุณโบณัฐฐานี่กำลังจะเป็นตัวตายตัวแทนคุณพิพัฒน์ในการโดนไม่เฉพาะคุณพิพัฒน์เรียกว่าในภาพของรัฐบาลเพราะเป็นโฆษกของศูนย์นะครับก็คือในภาพของรัฐบาลภาพใหญ่ทั้งหมดแต่วันนี้สิ่งที่เราต้องตั้งต้นนะครับก็คือว่าไอ้กระบวนการที่คนแห่ไปเติมน้ำมันเนี่ยนะหรือตื่นตระหนกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการประกาศกลางวันหรือกลางคืนไหมผมว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะประกาศกลางคืนสุดท้ายพอรุ่งเช้าคนก็แห่กันไปเติมหรืออาจจะคาดเดาได้ว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศขึ้นราคาก็ไปเติมมันก่อนคือมันได้ทั้งหมดการที่จะไปกักตุนต่างๆแต่โจทย์ใหญ่มันอยู่ตรงไหนโจทย์ใหญ่ที่ทำให้คนกักตุนคือความตื่นตระหนกต่างหากไม่ใช่บอกว่าประกาศกลางวันแล้วจะดีกว่ากลางคืนอยู่กันความตื่นตระหนกต่างหากที่ทำให้คนไปกักตุนนะและความตื่นตระหนกตรงนี้มาจากไหนอีกก็มาจากข้อมูลข่าวสารที่เขาได้รับแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือคาดหวังนะฮะอย่างเช่นก่อนหน้านี้รัฐบาลบอกไม่ต้องห่วงตรึงราคาน้ำมัน15 วันและไม่ต้องห่วง
มี 90 วัน 100 วันเติมได้เลยน้ำมันในสต็อกเพียงพอ ดีเซลเพดานไม่เกิน 33 บาท ผมจำได้ แต่พอถึงเวลา 33 มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงคนก็เลยเกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับว่าเอาละทีนี้ไม่รู้ละต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความตื่นตระหนกหรือการแพนิคของคน แต่ถ้าข้อมูลเนี่ยมันชัดเจนแล้วมันตรงไปตรงมานะอย่างที่ผมบอกครับขึ้นก็ต้องบอกว่าขึ้นนะก็เตรียมรับมือกันไว้นะครับรัฐบาลก็จะช่วยต่างๆได้ระดับนี้ประชาชนเองก็ต้องดูแลตัวเองแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องราคาสินค้าอะไรที่ยังอยู่ในสต็อกเก่าต้องห้ามขึ้นราคานะประชาชนไม่ต้องกลัวน้ำมันอาจจะขาดบ้างแน่นอนมันภาวะงี้ไม่ขาดเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าขาดแล้วเรามีมาตรการเสริมไงจะมาเติมยังไงอะไรต่างๆไงและขณะเดียวกันก็ต้องไปหาทางเลือกพลังงานอื่นๆด้วยนะวันนี้อันที่จริงประเทศไทยเราก็ผลิตน้ำมันได้วันละ 100,000 บาร์เรลต่อวันนะทั้งบนบกในทะเลนะครับแต่เราใช้ถึง1 ล้านบาร์เรลไงถึงต้องนำเข้าไงฮะแล้วนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยคือเราเข้าจาก UAE อาหรับเอมิเรตส์นะซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่ ฮอร์มุสช่องแคบฮอร์มุส อันดับ 2 คือสหรัฐนะแล้ววันนี้เรามีทางเลือกอื่นไหมที่จะไปแสวงหาพลังงานแหล่งอื่นแต่แน่นอนมันไม่ง่ายไงเพราะว่ามาตรฐานโรงกลั่นเราอะกับมาตรฐานน้ำมันต้องตรงกันไม่เอาน้ำมันอะไรมาเข้าโรงกลั่นได้หมดไม่ใช่นะเขาก็มีค่ามาตรฐานที่มันต้องตรงกันแต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวรัฐบาลจะไปแสวงหาจากแหล่งอื่นนะอันนี้คือสิ่งที่มันต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนไม่ใช่บอกว่าจะเอาข้าวเอาอาหารไปแลกอิหร่านแล้วจะแลกน้ำมันหรืออะไรต่ออะไรอะนะอย่างนั้นน่ากังวลครับเพราะอะไรเพราะเราจะกลายเป็นคู่ขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะที่เราไม่เข้าไปเป็นคู่ขัดแย้งเองในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะมันไม่ได้จบแค่สถานการณ์ในพื้นที่แต่อนาคตอีกเป็น10 ปีหลังจากนี้คือการก่อการร้ายครับและประเทศไทยก็อยู่ในความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้หมดทั่วโลกก็อยู่ความเสี่ยงได้หมดทั่วโลกถูกครับนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนี่เป็นวันแรกของคุณโบนะฮะในการที่มาเป็นโฆษกเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเธอแล้วก็การแถลงคาดว่าน่าจะชัดเจนขึ้นใช่ไหมคุณท็อปใช่ไหมมันท่านจะชัดเจนขึ้นแล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นแล้วการตอบคำถามอะไรน่าจะมีความเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคุณโบเขาเก่งอยู่แล้วแหละในมุมนี้นะครับให้กำลังใจคุณโบให้กำลังใจนะครับใช่คุณโบมารับหน้าที่ในการตอบแทนในหลาย ๆ เรื่องที่ฟังจากที่คุณโบพูดเนี่ยเขาน่าจะต้องเจอภาวะหนักมากแล้วเขาอยากจะสื่อสารให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจแต่ว่าในฐานะโฆษกผมเข้าใจว่าโฆษกเนี่ยเขาต้องพูดตามมติที่ประชุมถูกครับแต่ก่อนที่จะออกมาสื่อสารสามารถคุยกับที่ประชุมได้ว่าขอพูดความจริงตรงส่วนนั้นส่วนนี้เพื่อให้ประชาชนเตรียมตัวได้ให้ความเห็นบางอย่างไปก่อนพยายามไปมีส่วนร่วมกับตรงนั้นให้เต็มที่เพราะว่าณเวลานี้รัฐบาลคือรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยทุกคนที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานน่ะประชาชนหวังพึ่งพวกคุณอยู่แล้วและทุกคนพยายามเสนอก่อนจะมาถึงด่าเขาเสนอมาหมดแล้วก็ยังไงก็ให้กำลังใจทุกคนที่ทำงานอยู่เพราะถ้าเกิดพวกคุณทำไม่ได้พวกเราลำบากกันหมด รอดูกันต่อไปนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งฮะในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤตและลำบากนะอาจารย์เบียร์คุณท็อปและอาจารย์ยุทธพรครับก็คือมีคนพูดถึงประเด็นนี้เยอะนะฮะก็คือประเด็นนี้คุยกันหน่อยก็คือโลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหนักเลยนะครับมีภาพที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลเดินไปชมรถหรูครับและนอกจากรถท่านไปดูเรือด้วยนะฮะในงานมอเตอร์โชว์ครับท่ามกลางวิกฤตพลังงานณตอนนี้ที่ประเทศของเรากำลังเผชิญอยู่และคำถามมากมายจากประชาชนที่ถามไปถึงรัฐบาลนะว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ความจริงคืออะไรและมันเป็นการกระทำที่ในโลกโซเชียลก็บอกให้มันย้อนแย้งกับการบอกให้ประชาชนช่วยกันประหยัดหรือเปล่าซึ่งโลกออนไลน์มีการตั้งคำถามนี้นะครับนี่สะท้อนถึงความล้มเหลวของทีมกลยุทธ์ที่ดูแลภาพลักษณ์ของนายกแต่กลับปล่อยให้เกิดภาพตอกย้ำความห่างเหินระหว่างชนชั้นนำกับรากหญ้าหรือไม่อันที่จริงโลกออนไลน์ก็ยังวิจารณ์อีกนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ทำงานไม่เป็นทีมเลยและใช้วิธีแก้ไขปัญหาแบบรูปหน้าปัดจมูกนะเขาเขียนอย่างนี้แล้วนะออนไลน์และมีการโยนความผิดให้ตกกับประชาชนเพียงฝ่ายเดียวแม้แต่ภาระเรื่องของน้ำมันก็ให้เป็นภาระของประชาชนฝ่ายเดียวถูกต้องไหมฮะให้ประชาชนเป็นคนออกตังค์อย่างเดียวเอาจริงๆแหละการเดินในงานมอเตอร์โชว์มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านถูกต้องไหมฮะในฐานะประชาชนในฐานะคนไทยคนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ท่านสวมหมวกเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไงและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ณปัจจุบันคุณท็อปมองยังไงฮะมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมหรืออะไรยังไงท่านมีสิทธิ์ไม่ได้บอกว่าท่านทำผิดอะไรนะแต่ความรู้สึกของประชาชนณตอนนี้มันก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากเหลือเกินบนโลกออนไลน์และตั้งคำถามไปที่ทีม PR หรือว่าคนที่อยู่รอบข้างท่านนายกท่านนายกตัวเองอาจจะไม่รู้ก็ได้นึกออกไหมฮะแต่คนข้างๆอาจารย์เบียร์ต้องบอกก็สะกิดกันหน่อยสิหรือไม่กล้าสะกิดเป็นไปได้ไหมหรือว่าสมมติอาจารย์เบียร์ไม่มีใครกล้าบอกอาจารย์เบียร์ไงเป็นไปได้ปะเป็นไปได้ไหมอาจารย์เบียร์กูจะพูดอย่างเงี้ยมึงจะทำไม
แต่ทีมครับบอกว่าอาจารย์เบาได้เบาอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าพูดไงเป็นไม่ได้หรือเปล่าหรือแม้แต่ผมนะใช่ไหมผมพูดอะไรยังไงเนี่ยโบเนี่ยด่าผมตลอดเลยบอกพี่อย่าทำอย่างนี้เนี่ยเรารู้ละโบโปรดิวเซอร์รายการไม่ใช่โบนัฐา ต้องไปหากระโถนสักใบแบบอย่าง คือการมีคนเตือนนะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคุณท็อปมองไงประเด็นนี้เดี๋ยวอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์แสดงความคิดเห็นนิดนึงด้วยฮะ เอาแบบแฟร์ๆนะถ้าเกิดคุณอนุทินสามารถพาประเทศฝ่าไปกินน้ำมันได้เป็นอย่างดีจนประชาชนพอใจเขาไปเดินมอเตอร์โชว์ไม่มีใครว่าหรอกมันเป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆนะและย้ำอีกครั้งผมเชื่อว่าเป็นสิทธิ์ของคุณอนุทินที่จะไปเดินในงานมอเตอร์โชว์ถูกติดอย่างเดียวเลยคือตอนนี้ประชาชนรู้สึกว่าฉันก็ลำบากฉันไม่มีตังค์เติมน้ำมันใส่รถฉันแล้วฉันกำลังไม่รู้ว่าสงกรานต์นี้ฉันจะกลับบ้านได้ไหมทำไมนายกดูไม่รับรู้ความเดือดร้อนบาเดียวกันกับประชาชนเลยล่ะมันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึกแต่มันรุนแรงมากนะครับเรื่องนี้ประมาทไม่ได้จริงๆมันตั้งแต่รถไฟฟ้าที่ท่านซื้อมาแล้วแล้วเข้าทำเนียบแล้วคือพอเขาเรียกว่าอะไรล่ะประเมินความรู้สึกของประชาชนผิดเมื่อไหร่นักการเมืองได้รับอันตรายเมื่อนั้นเพราะว่าคุณถูกเลือกมาอย่างมีความคาดหวังว่าจะแก้ปัญหาให้ฉันได้แล้วเวลาที่ฉันมีปัญหาคุณทำอะไรอยู่คุณไปดูรถใหม่อยู่หรอเหมือนเคสที่อาจจะยกมาเทียบเรื่องข้าวสสที่คุณหมอวรงค์พูดข้อเท็จจริงคือต่อให้สสในสภาจะกินข้าวหรือไม่กินข้าวมันถูกจัดซื้อแล้วมันเวสมันไม่ถูกกินแต่สสในสภาไม่กล้าไปกินข้าวกันเพราะกลัวประชาชนจะต่อว่าทำไมคุณมีข้าวกินล่ะทั้งที่มันจัดซื้อไปแล้วมันเป็นเรื่องความรู้สึกประชาชนทั้งนั้นเลยครับเหมือนกันถ้าเกิดคุณอนุทินสามารถทำให้ประชาชนรู้สึกว่านายกเข้าใจเขาและพยายามแก้ปัญหาเขาอย่างเต็มที่และมันออกมาดีเนี่ยคุณอนุทินไปเดินไม่มีใครว่าหรอกต้องถามว่าทำไมทีมของคุณอนุทินเนี่ยถึงได้ปล่อยให้ภาพมันออกมาเป็นอย่างนี้ผมก็เชื่อว่าในความเชื่อส่วนตัวผมนะครับทีมคุณอนุทินไม่มีใครกล้าเตือนคุณอนุทินทีมคุณอนุทินไม่มีใครกล้าพอจะเตือนเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไว้ตอนแรกแต่คุณหนูอนุทินคือเขาบอกว่าเข้าถึงเป็นนายกที่เข้าถึงง่ายมากเลยนะหมายถึงว่าสามารถที่พูดคุยกันเป็นพี่น้องอันนี้คือหยดถอดหมวกนี่นะถอดหมวกคือผมก็เคยคุยกับท่านทางโทรศัพท์ตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะก็เคยโทรไปหาโทษนะท่านครับว่าไงน้องอะไรก็เราก็คุยกันปกติคนนอกกับทีมไม่เหมือนกันพี่ทินคนนอกกับทีมไม่เหมือนกันเนี่ยผมเล่าไว้ตอนต้นว่าความเป็นพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความเป็นลูกพี่มีความเป็นพรรคพวกแล้วก็มีความแบบนี่นายอันนี้นายแล้วจะเตือนนายว่ามันจะได้เหรอหรือเดี๋ยวก่อนนะจะเตือนนายได้เหรออาจจะไม่ได้แต่ถ้าสมมตินายบอกว่าอ้าวทีมงานดูซิว่ามีอะไรที่จะให้ฉันทำบ้างทีมงานบอกไปงานนี่เลยค่ะมอเตอร์โชว์นี่หนักกว่าอีกนะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่คืออย่างหนึ่งเนี่ยคุณโบเขาพูดในรายการเจาะลึกทั่วไทยไว้น่าสนใจเขาบอกว่าข้าราชการขอบคุณคุณโบที่บอกว่าขอบคุณคุณโบที่ถามว่าประเด็นนี้มันหมายถึงอะไรทำไมไม่เข้าใจข้าราชการนั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ไม่กล้าถามดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเองเกือบหมดแหละผมทายนะครับคือสถานการณ์แบบนี้ต้องบอกว่าขยับซ้ายก็โดนว่าขยับขวาก็โดนติรู้อยู่แล้วหรือเปล่าก็อันนั้นรู้อยู่แล้วมันเกียร์เว้นหรือเปล่ามันรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนถูกต้องแต่ว่าเราก็ต้องนึกอีกมุมหนึ่งนะมุมหนึ่งก็คืออย่างที่คุณทินบอกท่านอาจจะเป็นนายกที่สัมผัสได้ง่ายคนเข้ามาขอถ่ายรูปนะเดินไปบูธไหนคนก็จูงมือเข้าไปช่วยมานั่งหน่อยเป็นสิริมงคลหน่อยกับบูธของเขาถูกครับนะฮะแล้วเดียวกันเจ้าของบูธทั้งหลายก็อยากเชิญนายกมาเป็นเกียรติเป็นอะไรถ่ายรูปอันนั้นเนี่ยแน่นอนแหละครับมันก็คงเป็นสิ่งที่เลี่ยงได้ยากสำหรับบุคคลสาธารณะแต่ว่าพอในสถานการณ์อย่างเงี้ยผมเห็นตรงกันเลยคือมันกลายเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะแต่เราก็จะไปว่าประชาชนเขาไม่ได้คนเขาเดือดร้อนไงเขาก็ต้องมีอารมณ์ความรู้สึกเป็นธรรมดาครับเพราะนั้นดีที่สุดนะตอนนี้เนี่ยอะไรที่สามารถจะระมัดระวังได้ก็ต้องระมัดระวังไม่ควรไปตั้งแต่ตอนแรกในฐานะของคนที่อยู่ในตำแหน่งสาธารณะบุคคลสาธารณะก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดถูกครับนะครับและเดียวกันประชาชนเองก็ใช้วิญญาณกันมากขึ้นนิดนึงนะคือแน่นอนเราก็ไม่อยากจะเห็นภาพอะไรต่างๆแล้วคนกำลังเดือดร้อนจะไม่มีจะกินจะอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ว่าเราก็ต้องใช้เหตุผลถ้าว่ากันด้วยนะว่าท่านไปเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปใช้จ่ายเงินอะไรในงานนี่ก็ไปเป็นเกียรติให้เขาไปอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาละก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันไปสำหรับรัฐบาลนะไม่ใช่เฉพาะตัวท่านนายกนะทั้งหมดนะก็ต้องระมัดระวังกันไปสำหรับในสถานการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้
สิ่งที่สำคัญคือต้องเร่งแก้ปัญหาให้ประชาชนนั้นได้รู้สึกว่าเขายังพอจะมีทางออกกับชีวิตบ้างนะครับไออารมณ์ความรู้สึกของคนในสังคมแบบนี้มันก็จะลดลง เพราะเรื่องการเมืองเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เป็นเรื่องเหตุผลอย่างเดียวนะแม้กระทั่งในการเลือกตั้งเนี่ยยังมีงานวิจัยมากมายเลยครับที่บอกว่าคนเลือกเนี่ยเพราะความชอบไม่ได้ดูเลยนะว่าพรรคนี้นโยบายอย่างนี้แคนดิเดตคนนั้นอย่างนี้เลือกเพราะชอบก็ชอบคนนี้ก็อยากเลือกหรือมีความเชื่อไปแล้วว่าเชื่อมั่นในคนนี้และไม่เชื่อมั่นในคนนี้ก็เลยเลือกนะเพราะอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมทางการเมืองซึ่งมันตอบไม่ได้ด้วยความถูกผิดตามกฎหมายไงนะอย่างที่กรณีท่านไปนี่ไม่ได้มีอะไรผิดเลยแม้แต่นิดเดียว ครับไม่แต่ผมเดียวก็ย้ำอีกทีมันคือเป็นสิทธิ์ของท่าน มันคือความรู้สึก ท่านแต่ตอนนี้โลกออนไลน์เขาโอ้โห ครับ วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแล้วก็เลยอยากหยิบยกขึ้นมาในฐานะ ก็นักการเมืองใช่ไหม ครับ อาจารย์ก็วิเคราะห์การเมืองเราก็มาคุยกันว่าตกลง อืม ควรจะวางตัวอะไรยังไง คือมันมากับงานนะครับ มันมากับตำแหน่งท่านนายกรัฐมนตรี พอเป็นนายกรัฐมนตรีมันมีบางอย่างที่ปกติคุณทำในชีวิตประจำวัน คุณก็อาจจะทำไม่ได้ด้วยตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ ความเป็นบุคคลสาธารณะ ถูก และอยู่ ต้ ใน อง อำนาจรัฐด้วยนะไม่ใช่บุคคลสาธารณะทั่วไปนะ ยกเว้น เออ คุณถอดหมวกนั้นออกแล้วคุณไม่เป็นเลย แล้วคุณเป็นประชาชนคนธรรมดานายกนายขอธรรมดาคุณจะทำอะไรก็ไม่ว่าถ้าไม่ทำผิดกฎหมายถูกต้องไหมฮะ ซึ่งตรงเนี้ยบรรทัดฐานแต่ละสังคมก็ไม่เหมือนกันนะ ฮะ เราเห็นว่าในบางสังคมเนี่ยดาราเอาไม่ต้องว่าคนอยู่ในอำนาจรัฐนะดาราศิลปินต่างๆเนี่ยทำความผิดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นในเกาหลีใต้เนี่ยเมาแล้วขับเนี่ยโอ้หนักเลย ครับ โดนแบนโดนอะไรหมดอนาคตในวงการบันเทิง ใช่ เห็นไหมก็ถือว่าบรรทัดฐานแต่ละสังคมมันก็ไม่เหมือนกันด้วย โอเค ครับ อาจารย์เบียร์ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้อะไรนะแต่ณปัจจุบันมุมที่ออกมาแบบนี้แล้วประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะฮะแล้วอย่างนี้ท่านควรวางตัวไงก็มันก็ชีวิตมันก็ช่วงเวลาพักผ่อนของผมอะสุดสัปดาห์นึกออกป่ะผมก็มีสิทธิ์ที่จะไป จริง ๆ มันก็อาจารย์เห็นคนวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วทุกคนอาจารย์ว่าเป็นให้ข้อคิดดีกว่า ดีฮะ ให้ข้อคิดว่าเราทุกคนควรมีอยู่ 2 เรื่อง 1 คือสติสัพพัญญะ 2 คือฮิริโอตัปปะฮิริกาโอตัปปะอันแรกคือสติสัพพัญญะคือเราต้องระลึกได้ว่าขณะนี้คืออะไร และเราต้องรู้ตัวว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอะไร ก่อนเราจะวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วแต่ หรือก่อนตัวนายกจะไปทำอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติระลึกรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงประชาชนเองก็เช่นเดียวกันต้องมีสติในการระลึกรู้ตัวว่าปัจจุบันตอนนี้เรากำลังเผชิญกับปัญหาอะไร ถ้าภาคประชาชนเราวิตกกังวล แสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องเข้าใจได้ เพราะว่าเรากำลังเผชิญความลำบาก แต่เราอย่าลืมว่าเราต้องมีสติระลึกรู้ตัวว่าเรากำลังลำบากกันอยู่ลำพังก็ทุกข์พออยู่แล้วกับเรื่องภาวะเศรษฐกิจน้ำมัน เราอย่าพยายามไปหาเรื่องให้ตัวเองทุกข์เพิ่มด้วยการเอาตาไปกระทบแล้วมองว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มันไม่ควรทำอะไรเวลาวันนี้อันนี้เตือนประชาชนว่าเราอย่าหาเรื่องเพิ่มเติมให้กับใจเรามันทุกข์มากขึ้น ส่วนตัวรัฐบาลอยู่ในมุมมองของประชาชนกำลังส่องสายตาเข้าไปเขากำลังมองอยู่ตัวเองก็ต้องระลึกได้อยู่เสมอว่าตัวเองอยู่ในบทบาทที่ต้องแคร์สายตาของประชาชน เพราะมีหัวโขนในความเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่สัพพัญญะคือควรจะต้องรู้ตัวต่อไป รู้ตัวต่อไปคือระลึกรู้แล้วไม่พอจะต้องรู้ตัวได้ว่าทุกขณะที่ตัวเองก้าวเดินอยู่ มีคนกำลังเฝ้ามอง และตัวเองมีหน้าที่และบทบาทในการกระทำทุกการกระทำให้เข้าและสอดรับไม่ขัดแย้งกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตโดยบริบทที่ว่าเราใช้ชีวิตไม่สอดรับแถมขัดแย้งกับการใช้ชีวิตจริง ๆ ในชีวิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าสถานการณ์กับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตโดยบนพื้นฐานของการเป็นผู้นำมันเข้ากันไหมถ้ามันขัดแย้งคนวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ผิดไอ้คนไปเที่ยวก็ไม่ผิดเพราะมันไม่ได้ผิดกฎระเบียบหรือกฎหมาย แต่ควรจะมีสติสัมปชัญญะคือระลึกรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรฮิริโอตปะละอายชั่วและกลัวต่อความบาปสิ่งสำคัญที่สุดคือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมองถึงความละอายความละอายหมายถึงว่าในขณะนี้สถานการณ์ประเทศชาติบ้านเมืองมันเป็นยังไงควรจะต้องมีความละอายเกิดขึ้นว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะซื้ออะไรเราต้องระวังว่าแม้เป็นคนรวยนะอาจารย์เคยคุยกับลูกศิษย์ว่าเขาจะออกรถป้ายแดงเขาไม่กล้าขับไปโรงงานเพราะเขากลัวว่าเวลาออกโบนัสเขาให้โบนัสตามที่ลูกน้องเรียกร้องไม่ได้แต่ตัวเองกลับซื้อรถหรูวิ่งขับไปโรงงานตลอดเวลาแม้แต่คนแบบนี้เขายังนึกได้ว่ามันมีความละอายเกิดขึ้นว่าคนจะมองยังไงสายตาเราไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนนี้คนเดือดร้อนประชาชนจะไม่มีกินอยู่แล้วแต่ในภาวะผู้นำขาดความละอายว่าฉันยังเที่ยวหรูอยู่แพงได้ฉันยังใช้ชีวิตตามปกตินี่คือความละอายชั่วความเกรงกลัวต่อบาปคือผลของการกระทำเวลาจะทำอะไรนึกถึงผลนิดนึงว่าผลที่ออกมามองไกล
อย่ามองแต่ประโยชน์คือสิ่งที่เราต้องกระทำไม่ว่าใครจะเชื้อเชิญไปตรงไหนก็ตามมองเห็นโทษด้วยว่าโทษที่จะเกิดขึ้นตามมาเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงประชาชนจะมองยังไงจะเกิดอันตรายยังไงกับรัฐบาลจะเกิดอันตรายกับอะไรกับตัวเราเองว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์จนเราเสียคะแนนไหมเสียฐานไหมบางทีมันต้องมองตัวเนี้ยความกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นความกลัวต่อบาปที่จะเกิดขึ้นเราต้องระมัดระวังตัวนี้นี่คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้ให้คิดเยอะๆชัดเจนโดนตรงประเด็นคุณผู้ชมครับถ้าอย่างนี้ผมขอไปอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์และคุณกรณ์ก็ไปออกรายการของคุณสรยุทธ์นะครับกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาซึ่งทั้งสองท่านตั้งคำถามไว้น่าสนใจนะฮะอาจารย์ยุทธพรคุณท็อปและอาจารย์เบียร์นะครับคำถามคือคุณกรณ์เนี่ยบอกว่าในภาวะวิกฤตที่ค่าการกลั่นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติจากเดิมใช่ไหมฮะ2 เหรียญอะไรประมาณนี้แล้วขึ้นมาเป็น6คือขึ้นหลายเท่าอ่ะทำไมรัฐบาลไม่เก็บภาษีลาภลอยจากกำไรส่วนเกินนี้มาช่วยประชาชนเพราะโรงกลั่นได้กำไร2 เด้งนะเด้งแรกก็คือสต็อกน้ำมันเก่าใช่ไหมซื้อตอนราคาถูกแต่มาขายตอนแพงอ่ะนึกออกป่ะนั่นเด้งที่1แล้วก็ยังมีส่วนต่างค่าการกลั่นอีกนะฮะที่เขาได้กำไรเพิ่มนะคำนวณตามราคาสิงคโปร์ซึ่งดีตัวสูงกว่าราคาน้ำมันดิบมากเลยนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณกรณ์เขาตั้งข้อสังเกตส่วนคุณพีรพันธ์นะก็มีการย้ำชัดเจนเห็นตรงกับคุณกรณ์ก็คือว่ารัฐบาลและโรงกลั่นเนี่ยต้องยอมเดือดร้อนไปกับประชาชนดิสิไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนเนี่ยรับภาระอยู่ฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้เหมือนประชาชนรับฝ่ายเดียวนะฮะถูกต้องไหมคำถามคือฝ่ายค้านและนักการเมืองและนักวิชาการหลายท่านก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยเกรงใจกลุ่มทุนใช่หรือไม่และใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบผลักภาระให้ประชาชนก็คือกู้เงินมาเพื่ออะไรเพื่อให้กู้เงินใส่กองทุนใช่ไหมแล้วกองทุนก็ไปจ่ายไปอุ้มราคาน้ำมันถูกต้องไหมครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอวันข้างหน้าประชาชนต้องมาจ่ายคืนกองทุนก็เท่ากับว่าประชาชนต้องจ่ายเงินเองไงและไม่เข้าไปแตะกำไรของโรงกลั่นเลยไม่เข้าไปแตะผลประโยชน์ของโรงกลั่นเลยแต่ให้ประชาชนรับภาระจริงๆมองไงฮะสั้นๆคุณท็อปอาจารย์สิ่งที่คุณกรณ์กับคุณพีรพันธ์ตั้งข้อสงสัยถามตรงไปที่ท่านพิพัฒน์ด้วยนะเมื่อวานนี้ครับคุณพิพัฒน์เป็นพ่อค้าน้ำมันก็คงต้องเกรงใจคนที่คือคนเรามักเกรงใจคนในคลาสเดียวกันกับตัวเองอันนี้เป็นเบสิกของมนุษย์เลยคุณพิพัฒน์อยู่ในวงที่เขามีความรู้และถูกตั้งขึ้นมาเพราะเขารู้เรื่องน้ำมันเขารู้เรื่องน้ำมันเพราะเขาเป็นพ่อค้าน้ำมันพ่อค้าน้ำมันก็จะเกรงใจและเข้าใจว่าจะขาดทุนจากอะไรจริงๆคุณพิพัฒน์เนี่ยสังเกตไม่ยากครับเวลาที่พูดอะไรแล้วแกมีท่าทีโมโหหรือตอบเร็วขึ้นเสียงดังขึ้นนะแสดงไปจี้โดนจุดที่แกไม่อยากให้พูดถึงสังเกตได้เลยในรายการคุณสรยุทธ์แกพูดถึงขนาดว่าถ้าเกิดจะให้ใช้ภาษีลาภลอยเข้าไปแทรกแซงเนี่ยต้องเปลี่ยนระบบการปกครองเลยมั้งแกพูดขนาดนั้นเลยนะคำถามคือทำไมแกต้องโกรธขนาดที่ต้องพูดขนาดนั้นด้วยมันไปกระทบใจแกที่รู้อยู่แก่ใจว่านี่แหละแกได้กำไรหรือว่ากลุ่มทุนพลังงานได้กำไรหรือเปล่าตั้งคำถามอย่างนี้เลยตั้งคำถามนะตั้งคำถามเลยว่าแกเองรู้อยู่แก่ใจว่ากำไรแน่นอนช็อตนี้6 บาทนั้นนะหรือเปล่าแกก็เลยไม่อยากจะให้พูดถึงขนาดต้องพูดเบี่ยงไปเป็นเรื่องแรงขนาดต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยเหรออะไรแบบนี้ในความเห็นของผมนะครับถ้าที่มาของคุณพิพัฒน์หรือรัฐบาลชุดนี้มาจากผู้ถือหุ้นเลือกเขาขึ้นมาทำงานเขาเกรงใจผู้ถือหุ้นก็ได้แต่คุณถูกเลือกมาเป็นรัฐบาลไงแล้วคนที่เลือกคุณมาคือประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนการที่นักการเมืองจากหลากหลายพรรคการเมืองคนละขั้วความคิดทั้งพรรคประชาชนทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณต้องเกรงใจประชาชนบ้างคุณต้องเลิกเกรงใจกลุ่มทุนพลังงานบ้างแล้วเนี่ยมันสะท้อนอะไรมันสะท้อนว่าเสียงจากทุกๆคนเนี่ยพูดมาเป็นเสียงเดียวกันถึงนักการเมืองที่เขาเลือกมาว่ามันไม่ไหวแล้วณเวลานี้หรือมีอีกท่อนหนึ่งที่คุณพิพัฒน์พูดได้น่าสนใจมากๆว่าที่ผมไม่ไปสภาวันนั้นเพราะสสจะได้พูดกันให้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจผมทำไมสสต้องเกรงใจคุณพิพัฒน์ทำไมอ่ะคุณพิพัฒน์เป็นอะไรสสถึงต้องเกรงใจผมเนี่ยเวลารัฐมนตรีหรือคนที่จะต้องเป็นผู้บริหารมาเนี่ยผมไม่เกรงใจนะผมยิ่งต้องพูดให้หนักกว่าเดิมเขาจะได้ฟังเขาจะได้รับรู้ว่าปัญหาประชาชนมันหนักขนาดไหนครับคุณพิพัฒน์เป็นอะไรสสภูมิใจไทยถึงจะไม่กล้าพูดคุณเป็นอะไรของสสภูมิใจไทยอ่ะคุณเป็นคนที่สนับสนุนสสภูมิใจไทยทุกคนเหรอเขาถึงจะไม่กล้าพูดถ้าคุณอยู่ตรงนั้นแทนที่คุณจะไปฟังและใช้หน้าที่ในการไปแก้ปัญหาคุณกลับพูดสิ่งที่มันคนฟังแล้วฟังรู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดแทนใครอยู่ครับ
แล้วคุณดูแลใครอยู่ แต่ทุกสิ่งที่พูดมาคุณไม่ได้พูดหรือดูแลประชาชนที่เดือดร้อนเลย คุณดูแลโรงกลั่นคุณดูแลสสของพรรคคุณแค่นั้นเหรอ อาจารย์ยุทธพร ครับคือต้องไม่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ประเทศไทยอะไรก็ประชาชนผิด ตอนนี้ภาระอยู่ที่ประชาชนนะ ภาระอยู่ประชาชนไงอะไรก็ประชาชนผิดไงฮะแต่ว่าจะต้องมีกระบวนการที่ชี้เห็นว่ารัฐบาลในฐานะตัวแทนประชาชนเนี่ยหรือแม้ทั้งหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยในฐานะตัวแทนประชาชนเนี่ยดูแลอะไรให้ประชาชนบ้างนะและไม่ปล่อยให้บทบาทของอิทธิพลกลุ่มทุนต่างๆไม่เฉพาะทุนพลังงานนะทุนอื่นๆที่ผูกขาดในสังคมเนี่ยสามารถที่จะเอารัดเอาเปรียบประชาชนได้ไงครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นความหวังหนึ่งของประชาชนเหมือนกันนะและโดยเฉพาะเรื่องพลังงานตอนนี้คือเรื่องเฉพาะหน้านะที่คนอยากจะให้แก้ไขแล้วก็ในโครงสร้างน้ำมันเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะครับโอ้มันไม่ใช่แค่ราคาน้ำมันจริงๆมันมีตัวเลขอื่นๆนะทั้งภาษีภาครัฐทั้งค่าการตลาดค่ากลั่นค่าอะไรที่ผสมอยู่ในนั้นด้วยนะเพราะนั้นอะไรที่พูดคุยเจรจากับภาคธุรกิจได้ก็ต้องเจรจาเอากฎหมายบังคับนั้นทำไม่ได้หรอกครับเพราะถ้าทำปุ๊บเนี่ยรัฐบาลก็เป็นฝ่ายทำผิดกฎหมายอาจจะโดนฟ้องร้องอะไรต่างๆเสียหายแต่ต้องใช้การเจรจาว่าช่วยกันได้ไหมส่วนอะไรอยู่ในภาครัฐตัดเลยเพราะนี้อยู่ในอำนาจที่รัฐบาลทำเองได้นะครับก็ดำเนินการในการที่จะช่วยประชาชนให้ได้ก่อนลิตรละสักบาทหนึ่งก็ยังดีนะครับก็ยังดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้ประชาชนได้รู้สึกว่าเขายังมีโอกาสหรือมีความหวังนะในเรื่องน้ำมันบ้างเลยครับโอเคให้ความเป็นธรรมนะฮะกับคุณพิพัฒน์ในรายการกรรมกรข่าวนะครับก็คุณพิพัฒน์ก็สวนเรื่องนี้ทันทีนะที่คุณกรณ์คุณพีรพันธ์พูดเนี่ยบอกว่าโรงกลั่นเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลโรงกลั่นก็มีสิทธิ์ของเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะทุกอย่างมีขั้นมีตอนไม่ใช่นึกจะทำก็ทำได้และคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าได้เชิญ CEO ของปตท.และ OR เนี่ยมาหารือแล้วเพื่อช่วยแบกรับภาระนะครับแต่การที่เขาจะจ่ายเงินก้อนใหญ่นั้นมันไม่ได้ง่ายนะเพราะไม่ใช่อยู่ดีเขาตัดสินใจได้เพราะบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ต้องผ่านบอร์ดและที่ประชุมผู้ถือหุ้นอันนี้ท่านพิพัฒน์พูดอย่างนี้นะก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านในเรื่องนี้นะครับผู้ชมเอาละไปต่อสั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับทุกอย่างมันแพงขึ้นหมดแล้วน้ำมันมันแพงขึ้นอาจารย์เบียร์ก็จ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นนะฮะแน่นอนทุกคนจ่ายค่าน้ำมันแพงขึ้นการขนส่งมันแพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นหมูหน้าฟาร์มปรับขึ้นราคาอีกเป็นกิโลกรัมละ72 บาทแล้วนะครับขึ้นมาอีก2 บาทฮะต่อกิโลกรัมนะครับอยู่ที่72 บาทต่อกิโลกรัมเนื่องจากค่าอาหารสัตว์และค่าขนส่งที่สูงขึ้นครับดูสิฮะเราได้รับผลกระทบไอ้หมูนี่มันเพิ่มขึ้นหลายบาทแล้วนะใช่ไหมปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียก็ปรับขึ้นนะฮะปรับขึ้นถุงละ50 ถึง 100 บาทแล้วนะครับค่าโดยสารครับกรมการขนส่งทางบกเตรียมเสนอขึ้นค่าโดยสารแบบขั้นบันไดกิโลเมตรละ5 สตางค์หรือทุกๆ100 กิโลเมตรเพิ่มขึ้น5 บาทนะครับเพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการอยู่รอดได้นะครับคุณผู้ชมอาจารย์เบียร์ทุกอย่างขึ้นไข่แพงน้ำมันแพงหมูแพงคนจะอดตายกันหมดแล้วฮะอาจารย์ครับสติมันคงฟุ้งซ่านบางคนเนี่ยถึงนั่งร้องไห้เลยนะไม่ไหวแล้วไม่รู้จะยังไงอันนี้คือเผาจริงครั้งนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมอะไรครับประเทศไทยเราไม่เคยเตรียมโครงสร้างอะไรเลยแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนะย้อนไปโควิด -19 ก็เป็นอย่างเงี้ยเราไม่เคยเตรียมโครงสร้างเลยฮะการรับมือวิกฤตในรูปแบบต่างๆเอาเรื่องที่ต่อน้ำมันอีกนะ PM 2.5 เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีพูดเดี๋ยวผมจะพูด PM 2.5 มาอีกแล้วเอางี้ไหนพูดถึงPM 2.5 นะผมขอไล่รายละเอียดนิดนึงแล้วเดี๋ยวถามอาจารย์เบียร์และทุกท่านนะฮะว่าเราสุดท้ายต้องดูแลตัวเราเองแล้วนะฮะคุณผู้ชมใช้เวลาสักนิดนึงพูดถึงสถานการณ์นะครับที่กรุงเทพถามว่าเราได้รับผลกระทบไหมก็มีบางช่วงบางตอนนะครับแต่ที่ได้หนักสุดๆตอนนี้คือพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือนี่ฮะคุณผู้ชมเขากำลังเผชิญกับวิกฤตนี้อยู่นะฮะคุณผู้ชมภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ไอหมอกจางๆในยามเช้าแบบเย็นสบายนะแต่มันคือฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นมรณะละครับกำลังทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตอยู่นะฮะลมหายใจของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เชียงใหม่ทุกลมหายใจเนี่ยสูดเข้าไปนี่คือเป็นสารก่อมาสามารถทำมะเร็งได้ใช่ไหม PM 2.5 นี่นะครับสถานการณ์วันนี้31 มีนาคมเชียงใหม่ได้ถูกจารึกในฐานะเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่มีค่า AQI อันดับ1ฮะคืออากาศแย่ที่สุดในโลกครับเมื่อช่วงเช้า 9 นาฬิกาที่ผ่านมาค่า AQI ของเชียงใหม่พุ่งไปถึง220แซงหน้าอินเดียด้วยนะฮะอินเดียอยู่ที่214บังคลาเทศอยู่ที่175ครับเราอยู่ที่220นะครับและถ้าเจาะลงไปในพื้นที่ภาคเหนือคุณจะเห็นตัวเลขที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือที่
ตำบลแม่ฮีใช่ไหมฮะแม่ฮ่องสอนเนี่ยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่า AQI ไปถึงเท่าไหร่รู้ไหมครับ 1,000 กับ 58 ครับ นั่นแหละฮะ พี่ท็อปอยู่กันยังไงเนี่ยฮะอาจารย์เบียร์ ครับ สีม่วงนี่คือเขาบอกว่ามีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงนะครับ ผมว่าเขาเกรงใจตอนแรกเขาจะใส่สีดำก็คือตายอ่ะ ครับ โหดมากเขาเลยใส่สีม่วงคุณผู้ชมนี่ฮะ แล้วถามว่าปัญหาเนี้ยคือเรื่องใหม่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ใหม่เลย ทุกปีในช่วงเวลาเดิม ทุกปีในพื้นที่เดิม และรู้สาเหตุด้วย แต่ อ่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเป็นรองนายกด้วยนะฮะท่านสุชาติชมกลิ่นให้สัมภาษณ์บอกว่างบประมาณเรามีไม่เพียงพอที่จะจัดการเรื่องนี้ฮะทั้งที่มันมีทุกปีเอาฟังเสียงท่านหน่อยฮะบางช่วงบางตอน อย่างงบประมาณปี 68 นะครับที่มีการอนุมัติ620 ล้านนะครับตอนนี้มาถึงหรือยังครับในการแก้ปัญหาเรื่องไฟป่าแล้วก็ฝุ่น PM ถึงหมดแล้วครับ แต่ว่าเราหลายหน่วยกระจายเนี่ยไม่พอ ใช่ไหม เราต้องจ้างคนประมาณชุมชนคนหัวตกหัวประมาณ 9,000 ต่อคนวันละ 300 ให้เขาเฝ้าระวังจุดเฝ้าระวัง อันนี้ช่วยได้เพราะเขาเป็นคนพื้นที่ให้เขาเห็นว่าที่ผ่านมาย้อนกลับไป 5 ปีว่าเราได้งบประมาณมาเท่าไหร่ แล้วจุดฮอตสปอตจุดไฟป่ามีเท่าไหร่ แล้วได้เพิ่มมาเท่าไหร่แล้วลดไปเท่าไหร่ว่าเราไปทำอะไร อันนี้ผมกำลังให้ทิบดีทำย้อนหลัง 5 ปี 3 ปี แล้วก็ปี 2 ปีให้ทางท่านนายกดูแล้วครม.ดูว่าสิ่งที่ได้เม็ดเงินการสนับสนุนมาเนี่ยมันได้ประโยชน์จริง ๆ มันไม่ได้เอาไปละลายหายไปไหน นี่นะฮะในระหว่างที่ท่านสุชาติให้สัมภาษณ์อยู่คุณท็อปอาจารย์เบียร์อาจารย์ยุทธพรยังมีเสียงคนไออยู่เลยไม่รู้ไอจากฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้ ครับแต่นิดเดียวสั้นๆ ก่อนที่จะฟังความคิดเห็นนะครับ คนในพื้นที่เชียงใหม่ มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งชื่อคุณครองขวัญฮะโพสต์อย่างนี้เลยบอกว่าชาวเชียงใหม่ใครมีรูปฝุ่นควันลงภาพได้เลยในคอมเมนต์จะนำไปช่วยแจ้งรัฐบาลค่ะโอ้โหเข้ามาเป็นหลักร้อยอ่ะมีทั้งภาพทั้งวิดีโอเนี่ยแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะนึกภาพตามคุณผู้ชมทุกๆเช้าที่ต้องเจอแบบนี้ตื่นมาไม่ใช่แบบว่าหมอกแจ้งๆ และควันของพี่เบิร์ตนะอันนี้คือเขาบอกว่าตายผ่อนส่งครับเศร้าเหลือเกินนี่คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วใช่ไหมให้สติหน่อยฮะของก็แพงฝุ่นก็หนาอาจารย์เบียร์เราอยู่กันยังไงฮะใช่นั่นแหละก็ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันพึ่งใครไม่ได้เราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองสุดท้ายแล้วจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราต้องได้รับผลกระทบแล้วเราต้องกลับมาดูแลตัวเอง คนอื่นเยียวยารักษาเราไม่ได้เราต้องกลับมาเยียวยารักษาตัวเองมันเป็นฟีลเหมือนคนอกหักเนาะเราคาดหวังว่ารัฐบาลจะดูแลเราได้ทุกเรื่องแต่คำตอบแต่ละคำตอบมันก็ทำให้เราแบบสำลักน้ำตายทุกทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว ในทุกเรื่องอาจจะเตรียมตัวเองนะอาจจะเตรียมตัวเองอาจจะพยายามจะสอนลูกศิษย์สอน FC ทุกคนว่าเราต้องมีเงินสำรองเพราะเราเจอเรื่องพวกนี้มาในชีวิตเราหลายครั้งแล้วอาจารย์เนี่ยเจอจุดผิดพลาดมาหลายครั้งตั้งแต่ยุคโควิดแล้วอาจารย์เนี่ยเตรียมตัวเองมาตั้งแต่โควิดยุคนั้นแล้วก็เตรียมตัวเองมาจนถึงปัจจุบันอาจารย์จะมีสำรองจะหาเงินสำรองจะอะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมาระวังเซฟตัวเองก่อนเพราะสุดท้ายแล้วเราต้องเอาตัวเราเองรอดก่อนอันดับแรกเพราะคนที่จะตามมันคือเราไงเราไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้และอย่างในกรณีที่เรายิ่งฟังอะไรก็แล้วแต่จากรัฐบาลเอาความเป็นจริงไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่อาจารย์พยายามพูดเสมอว่าเราคาดหวังใครไม่ได้เพราะเมื่อเราคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังทุกครั้งเราไม่สามารถที่จะไปพยายามทำให้เขาเป็นไปตามความพอใจหรือเป็นไปตามความต้องการของเราได้สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองแต่สุดท้ายแหละเราทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้ด่ารัฐบาลได้ด่าการแก้ปัญหาได้เพราะเราก็เห็นจริงๆว่ามันเกิดซ้ำๆแต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขปัญหาเลยนั่นแหละอย่างกรณีเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ก็ตกใจคำตอบเหมือนกันที่ว่างบประมาณไม่พอคำถามคือแล้วมันไปไหนทำไมเรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบนี้ซึ่งมีทุกปีแล้วอาจารย์เองเนี่ยเป็นภูมิแพ้แม้แต่กรุงเทพเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบในช่วงระยะเวลาเดียวกันจะต้องมาเสียเงินเยอะๆแล้วเครื่องฟอกอากาศที่อาจารย์ใช้เครื่องหนึ่ง40,000 กว่าบาทแล้วอาจารย์ใช้3เครื่อง2เครื่องอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องมารักษาสุขภาพตัวเองเสียงส่วนหนึ่งอาจารย์ก็เกิดจากฝุ่นเนี่ยด้วยที่ทำให้เสียงเราแหบลงแต่สุดท้ายแล้วเราพึ่งพาอาศัยรัฐบาลไม่ได้บอกแต่ว่างบประมาณไม่พอก็สุดท้ายมันก็กลับมาที่การผลักภาระประชาชนไปดูแลกันเองไปหาอะไรใส่ไปหาอะไรปิดแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไม่พ้นคำว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยให้แบบสำคัญที่สุดเลยคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตอนนี้มันต้องอาศัยตัวเองแล้วอ่ะมันต้องเป็นพึ่งพาอาศัยตัวเองแล้วในเมื่อเราพึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้ต่อให้เราพยายามจะด่ามันแค่ไหน
คนเรามันรักษาผลประโยชน์ตัวเอง รักษาพวกพ้องของตัวเอง มันไม่มีทางหรอกสุดท้ายมันจะหน้าด้าน ในการที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยต่อไปโดยที่ไม่สนใจ เพราะอะไรสุดท้ายเราก็เลือกมันมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราเห็นกระบวนการอย่างก่อนหน้าเลือกตั้งอาจารย์ก็มาออกรายการที่นี่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าเราชอบเลือกคนซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะเราเลือกเองว่าไม่เป็นไรหรอกได้ก็ดูสภาพไม่เป็นไรหรอกแล้วเราก็ต้องมานั่งรับสภาพเดิมๆแล้วสุดท้ายเราก็เจ็บใจทุกครั้งเราบอกว่าแล้วเราก็บอกว่าไม่เลือกแล้วกูไม่เอามึงอีกแล้วแต่สุดท้ายกูก็เห็นมึงเอามาทุกทีเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบเนี้ยแล้วสุดท้ายจะให้อาจารย์พูดอะไรสุดท้ายก็ต้องพึ่งตัวเองก็ในเมื่อตัวเองเลือกก็พึ่งตัวเองซะแค่นั้นเองมันตลกร้ายนะอาจารย์ยุทธพร ครับ คือแรกๆเราเจอเฮ้ยเราตื่นตระหนกเฮ้ยมันซีเรียสนะเรื่องเนี้ยแต่มันเจอซ้ำๆเฮ้ยเรารู้ปัญหามันคืออะไรนะมันก็เจอซ้ำๆมันกลายเป็นแบบจนสุดท้ายคือผมเชื่อว่าหลายคนนั่งเป็น new normal อย่างเงี้ยเหรอ หลายคนนั่งหัวเราะไม่ใช่หัวเราะเพราะมันตลกนะมันกลายเป็นเรื่องตลกร้ายอ่ะมันกลายเป็นเรื่องที่แบบเฮียอะไรวะโทษทีหลุดคำ มันคือภาวะไม่ปกติ เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ คือภาวะ มัน ไม่ปกติที่ถูกทำให้เชื่อว่ามันปกติ ก็ใช่ไงมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยอย่างที่อาจารย์เบียร์บอกสุดท้ายเราก็กลับมาดูแลตัวเองหรอบางทีมันก็ อย่างที่เราคุยฮะไม่ใช่เรื่องใหม่เกิดทุกปีที่เดิมเวลาเดิมซ้ำเดิมรู้สาเหตุแล้วด้วยภาคเหนือเนี่ยก็มาจากเผาป่านะมาจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่างๆว่าไปท่านในกรุงเทพมาจากควันรถมาจากการก่อสร้างคือรู้หมดทุกอย่างแล้ว คือ นี่เดี๋ยวก่อนนะคุณท็อป ครับ มันเรื่องเดิมๆอ่ะเราเอาสิ่งที่เราคุยตรงเนี้ยเดี๋ยวปีหน้านะครับ ก็วน รั ลูป เทปหน้าอาจารย์ วนลูป วนลูปแล้วจะเป็นเรื่องเดิมอีก ผมไม่อยากให้ประชาชนรู้สึกว่าเลือกใครไปก็เหมือนกันทั้งหมด อย่างนั้นข้อแรกเนาะผมเคยไปจีนตอนนั้นรัฐบาลจีนเชิญพรรคการเมืองทุกพรรคในสภาผู้แทนราษฎรไปกันทุกพรรคตอนที่ผมเป็นสสแล้วก็เขาพรีเซนต์จังหวัดหนึ่งของเขาเมืองหนึ่งของเขาว่าเมื่อหลายปีก่อนเป็นอย่างนี้ฝุ่นเยอะมากมลพิษเยอะมาก แล้วเขาก็ฉายภาพพัฒนาการที่เมืองเขาวันนี้ฟ้าใสแล้วไม่มีฝุ่นควันไม่มี PM แล้วมันเป็นเมืองที่เมื่อก่อนเขาเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดแล้วก็เอาวัสดุจากฝุ่นมาทำเป็นบล็อกเป็นอิฐได้เลยตอนนี้เมืองนั้นฟ้าใสตลอดทั้งปีได้แล้วผมมีโอกาสได้ถามทางรัฐมนตรีเพราะอะไรเลยฮะเขาบอกว่าพอเราตั้งใจจะทำให้มันเป็นอย่างนี้เราเอาธุรกิจที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมออกจากเมืองทั้งหมดเรายกเลิกใบอนุญาตเขาเราไม่ต่ออายุใบอนุญาตให้อันไหนที่เป็นต้นเหตุ PM เอาออกทั้งหมดการเปลี่ยนจากรถที่เป็นรถสันดาปไปเป็นรถไฟฟ้าเขาทำอย่างนี้หมดซึ่งรัฐบาลเขาทำได้คือจะบอกว่ารัฐบาลของเราเขาต่างกันก็พูดอย่างนั้นได้จริงๆมีต่อท้ายนิดนึงแล้วผมถามว่าธุรกิจปล่อยมลพิษพวกนี้ไปอยู่ไหนแล้วล่ะรัฐมนตรีเขาตอบผมว่ายังมีบางที่ที่ยังต้องการอยู่พอดีเป็นช่วง EEC ด้วยไม่รู้ย้ายมาอยู่ในเขตตะวันออกของบ้านเราหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เราอิมพอไว้มีวิกฤตทีหนึ่งก็เกิดฮีโร่ทีหนึ่งที่เข้ามาช่วยเสร็จแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมามีฮีโร่อีกครั้งหนึ่งเสมอแต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยปัญหามันก็อยู่ตรงนั้นครับปัญหามันเกิดขึ้นทุกปีสิ่งที่จำเป็นต้องมีคือยุทธศาสตร์และความตั้งใจทางการเมืองที่รัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยต้องแก้ปัญหาให้ได้เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวังแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนมันยังไม่มีการตั้งครม.แถลงนโยบายอย่างเป็นทางการต่อสภานะแต่เริ่มจำได้เลยว่าตั้งแต่มีรัฐบาลไหนมารัฐมนตรีชื่อนี้มาเนี่ยเขาตอบโจทย์ในการที่จะแก้ปัญหาให้คุณได้มากน้อยแค่ไหนหรือเขามาแล้วเขาแก้ปัญหาคนอื่นไม่แก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างไรก็ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามรัฐบาลต้องมาจากการเลือกตั้งถ้ารัฐบาลนั้นทำไม่ได้ให้โอกาสคนอื่นที่เขาอาสาแล้วก็พิสูจน์เขาผ่านการเลือกตั้งแล้วถ้าเกิดเขาทำไม่ได้อีกก็ไปเลือกคนที่เขาอาสาตัวมาใหม่อย่าไปคิดว่าเลือกใครก็เหมือนกันในเมื่อยังไม่ใช่ทุกพรรคเคยเป็นรัฐบาลผมพูดอย่างนี้แล้วกันไม่ใช่ทุกพรรคเคยเป็นรัฐบาลถ้าที่ผ่านมามีรัฐบาลมาแล้วครบทุกแบบบางทีเราอาจจะได้เห็นอะไรพี่เต้เป็นนายกก็ได้นะเราอาจจะได้เห็นอาจารย์เบียร์เป็นนายกก็ได้นะใครจะรู้เพราะว่าเราจะเล่นการเมืองไหมครับเราเห็นทุกพรรคทำมาหมดแล้วว่าใครเกรงใจใครทำเพื่อใครเราไปเลือกนักการเมืองผ่านการเลือกตั้งและทำให้วันนั้นเป็นวันที่มีคุณค่ากับชีวิตคุณแล้วก็อย่าให้เขามองคุณเป็นสินค้าที่ซื้อแล้วไม่ต้องเกรงใจกันเอาอย่างนี้ผมว่าด้วยกลไกเลือกตั้งมันเป็นอย่างเงี้ย
คือเห็นแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปอีก 4 ปีข้างหน้าถ้าอยู่ครบ4 ปีนะผมไม่รู้จะอยู่ครบหรือเปล่านะเพราะเห็นก็มีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าสถานการณ์ยังแย่อยู่โดยเฉพาะถ้าสงกรานต์ผ่านไปยังแย่อยู่ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไม่มีอะไรชัดเจนเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ถึงเอาละจะอยู่ถึงหรือไม่ถึงเราไม่รู้แหละแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตว่าครั้งต่อไปเวลาเราจะเลือกเพราะอย่าลืมนะฮะทุกอย่างมันอยู่ในปากกาอยู่ในมือของท่านเวลาท่านเข้าคูหานี่คือสภาพความเป็นจริงเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับมันเป็นแบบนี้แต่เราก็ต้องสะท้อนกลับไปแหละใช่ไหมฮะเท่าที่เราจะสะท้อนได้คุณผู้ชมครับว่ากันต่อไปคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับผมขออนุญาตมอบครับคุณครับ ขออนุญาตมอบก่อนครับอย่างน้อยๆมีอะไรดีๆที่ทำให้เรามีกำลังใจสู้กันต่อไปคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma มี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกมาบายเซนจาก Greater Pharma หาซื้อแล้วได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะร้านขายยาทั่วประเทศด้วยนะครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่าเพิ่งเหนื่อยใจครับเราต้องสู้กันต่อไปที่อาจารย์เบียร์บอกตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะฮะเราก็ต้องพึ่งตัวเราเองกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะฮะฟังเรื่องราวดีๆจากถกไม่เถียงทุกๆวันนะฮะก็จะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ขออนุญาตมอบให้นะครับนี่คือจากแวนโอสถนะครับอาจารย์เบียร์ครับจากแวนโอสถครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากโอแอนโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากโอแอนโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าท่านมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับนี่ฮะขอแนะนำครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับอาจารย์เบียร์ครับขอบคุณนะครับพี่ท็อปครับพี่ท็อปอยากเป็นรัฐบาลใช่ไหมครับมีคนบอกก็ลองให้เราเป็นสักครั้งสิเดี๋ยวจะทำให้ดูลองให้เราเป็นสักครั้งเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ารัฐบาลที่ไม่เกรงใจในทุนทำงานยังไงเอาเหรอเฮ้ยลองให้เราเป็นสักครั้งเลือกตั้งเอานั่นเนี่ยครั้งหน้าต้องมีสักวันต้องมีสักวันคุณผู้ชมครับ Farmhouse Royal Bread นะครับสไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของ Farmhouse ครับคุณภาพทุกคำอร่อยพรีเมียมยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันนะครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้ของดีหอมทะลุถุงมาเลยนะครับ Royal Bread นะฮะ Made Fresh Daily นะฮะ Royal Whole Wheat นะฮะ Whole Wheat ดีนะอาจารย์ครับ Whole Wheat นะฮะเนี่ยครับเนี่ยสไลด์หนาคุณบอกว่าคุณผู้ดูอยากเห็น behind the scene นะวันหลังแกะกินกันเลยแกะกินได้อาจารย์อยากแกะกินได้เลยนะทานแยมทานได้นี่นะเรายังมีพื้นที่ให้สปอนเซอร์แยมเข้ามาด้วยนะฮะจะได้ทานนะคุณท็อปขอบคุณครับอันนี้ดีมากเพราะที่บ้านผมกินประจำอันนี้ที่ของภรรยาทำให้ทุกวันเลยดีมากFarmhouse ขอบคุณมากๆนะครับมาพบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าลืมนะตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะฮะ Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ BrainTech Tri Screen นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับขออีกนิดนึงครับคุณผู้ชมอีกนิดเดียวครับผงซักฟอกครับทานอาจารย์เบียร์ขออนุญาตมาตัวนี้นะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแบรนด์ Appsดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ให้ทุกท่านได้ท่านละ1ชุดนะครับพี่ท็อปครับผมขออนุญาตผมขอตัดหน้าอาจารย์เบียร์นิดนึง
ขออนุญาตนะครับท่านปึ๊บ ขอบคุณครับ นี่นะฮะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆท่านนะครับ อย่าเพิ่งห่อเหี่ยวใจ เราคงต้องสู้กันต่อไปกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้ ส่วนตะวันออกกลางก็ต้องรอติดตามนะครับ ว่าสรุปแล้วนะฮะเขาจะยุติการรบกันเมื่อไหร่นะครับ แต่เข้าใจว่าอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆเราพึ่งพาตัวเองกันต่อไปนะครับน้ำมันขึ้นเราก็ต้องรับสภาพกันต่อไป แต่ที่แน่ๆสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ท่านใจฟูได้นะครับ ก็คืออันนี้ฮะนิดเดียวสั้นๆครับนี่คือ Box Set Limited Edition ของถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับครบรอบ 5 ปีของเรามีไอเทมทั้งหมด 3 ไอเทมอยู่ในนี้เป็น Rare Item นะครับจำนวนจำกัดครับ ราคาเพียง 799 บาทได้ 3 อย่างด้วยกันนะครับ1ฮะได้เสื้อนี่คือ Grand Spot นะทำให้กับเรานะครับเสื้อถกไม่เถียงนะครับเนื้อผ้าดีนุ่มนะใส่แล้วเย็นสบายปลอดโปร่งก็เหมือนตัวที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้ขออนุญาตยืนได้ไหมขออนุญาตยืนนะเปิดนี่ตัวนี้ถกไม่เถียงนี่เห็นตัวนี้นี่ครับใส่ข้างในนะครับไม่ต้องห่วงครับผมไม่ถอดเสื้อครับ นี่ก็ด้านหน้าและนี่ด้านหลังครับของ Grand Sport อาจารย์เบียร์ยืนยันหน่อยว่ามันผ้ามันเนื้อนุ่มจริงของดีผ้านุ่มนะฮะผ้านุ่มนะฮะนี่อาจารย์นี่ใส่สบายนะเนี่ย ใส่สบายแน่นอนฮะแล้วยังมีสติ๊กเกอร์นี่นะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือ Rare Item Rare Item ที่ 2 ครับนี่คือสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นะครับทินน้อยร้อยอาชีพฮะเอาสามารถไปแปะโทรศัพท์มือถือของท่านได้เคสนะไปที่แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กของท่านได้หรือหน้ากระจกในห้องน้ำก็ได้นะถ้าอยากจะตื่นตอนเช้าแบบตกใจตื่นนะฮะแบบนี้ได้เลยนะครับไอเทมที่ 3 ครับคือนี่เคสใส่ยาดมสมุนไพรข้างในเป็นมังกรทองของอุ้ยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ครับเป็นเคสอย่างดีนะฮะเป็นเคสถกไม่เถียงนี่เห็นไหมฮะนี่มีโลโก้ของเราด้วยนะครับนี่ปึ๊บ5 ปีถกไม่เถียงครับซึ่งทั้ง 3 ไอเทมนี้จะอยู่ในกล่องอันสวยงามมีลายมือของผมที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะอาจารย์นะครับแล้วก็มีลายเซ็นนี้มีข้อความด้านในนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางและเติบโตไปพร้อมกับเรา เพราะมีคุณถึงมีเราในวันนี้ครับทินโชคกมลกิจครับขอบคุณมากๆครับนี่คือกล่องทั้งหมดครบ 5 ปีเอาแค่ลายมือครบ 10 ปีเมื่อไหร่เปิดปุ๊บทินจะเด้งปุ๊บขึ้นมาในบ้านไม่แน่นะป๊อปอัพเป็นป๊อปอัพบอสสั่งทำได้เป็นป๊อปอัพ ครบ 10 ปีไม่ต้องถึง10 ปีหรอก10 ปีข้างหน้าพี่ทินอายุเท่าไหร่ไม่ต้องเล่าเอาถามเรื่องอายุไม่ตอบผมทำอีกพักหนึ่งแล้วผมทำอีกพักเดียวจริงๆเดี๋ยวผมจะรีไทร์แล้วจะรีไทร์แล้วแต่พี่ยังหนุ่มอยู่เลยอยู่อายุก็มันก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้นโอเคเราทำอีกแป๊บนึงโอเคใช่ไหมแต่ไม่รู้นะถ้าคุณผู้ชมยังอยากจะชมรายการอยู่เราก็จะอยู่ต่อไงแต่เรารู้ตัวเองไงวันไหนใช่ไหมอาจารย์เบียร์เราต้องรู้ตัวเองถูกต้องป่ะถ้าเราถึงจุดหนึ่งที่มันไม่เวิร์กมันไม่เราก็อย่าไปอยู่ให้เขาเหม็นขี้หน้าเลยถูกป่ะเราก็ออกจบจะอยู่ไปทำไมจะฝืนอยู่ไปทำไมอันนี้พูดถึงรายการหรือพูดถึงรัฐบาลครับพูดถึงรายการหรือพูดถึงรัฐบาลพูดถึงผมสิทีนี้คุณโบพูดแล้วนะจูทำไมเสียงดังทำไมคุณเสียงดังทำไมจูชอบพูดเสียงดังกับน้องโซจูมาอีกทีมาโชว์ตัวมาจูมาคนที่เสียงดังตลอดมานี่เลยครับคนนี้ครับคนนี้คนนี้เป็นต้นเหตุที่จะทำให้ผมออกจากรายการเร็วทำไมครับน้องจูน่ารักไหมน้องจูน่ารักไหมน้องจูนะโอเคเขาอยากออกทีวีมากก็เลยให้เขาออกขอบคุณนะครับโอเค thank you see you ขอบคุณมากครับเอาละคุณผู้ชมครับคงติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับอย่าลืม799 บาทเมื่อสักครู่นี้บ็อกเซตนะครับไม่ลืมขายของขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านนะครับผู้ชมถ้าผิดพลาดอะไรไปยังไงขออภัยด้วยนะครับผมเข้าใจว่าเมื่อกี้ที่ผมมีสะบัดออกไปด้วยนะฮะโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์5 ปีของถกไม่เถียงเนาะเป็นครั้งแรกที่สะบัดออกไปกี่เทปนะ 1,260 EP เป็นครั้งแรกที่ผมพูดคำเราได้อยู่ในวันประวัติศาสตร์ขอบคุณมากๆครับเราได้อยู่ในวันประวัติศาสตร์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ